โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในยุค 90 บนโต๊ะของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีผลตรวจเลือดปึกหนึ่งวางอยู่ มันไม่ใช่ผลเลือดของคนไข้ธรรมดา แต่เป็นของผู้ชายที่เป็นไอคอนแห่ง Rock and Roll เมื่อหมอไล่สายตาดูค่าทางเคมีในกระดาษแผ่นนั้น สีหน้าของเขาก็ซีดเผือด ก่อนจะหันไปหาทีมงานของวงดนตรีที่ยืนรออยู่ แล้วสะบัดออกมาด้วยความสยดสยองไอ้เวรเลยนี่มันไม่ใช่เลือดมนุษย์ปกติแล้วเลือดของเขาแม่งเต็มไปด้วยแอลกอฮอล์กับยาเสพติดจนกลายเป็นพิษไปหมดพวกมึงฟังให้ดีนะห้ามเอาเลือดบริสุทธิ์ของคนปกติไปถ่ายทอดให้เขาเด็ดขาดเพราะถ้าร่างกายของเขาได้รับเลือดปกติเข้าไปเขาจะช็อกตายห่าคาเตียงทันทีคุณฟังไม่ผิดครับชายคนนี้เสพติดความดิบเถื่อนซัดเหล้าและยาจนร่างกายมันวิวัฒนาการกลายพันธุ์ไปผสมกลมกลืนกับสารพิษพวกนั้นอย่างสมบูรณ์แบบเขาไม่ใช่แค่นักดนตรีไม่ใช่แค่ร็อกสตาร์แต่มันคือสิ่งมีชีวิตขบถที่รอดตายมาจากนรกเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านที่พวกพังหัวลันและเมตัลเฮดผมยาวต้องยอมก้มหัวคารวะอย่างพร้อมเพรียงกันคำถามที่น่าสนใจก็คือพลังงานความวิปลาสที่ใหญ่โตครับโลกขนาดนี้ไอ้เครื่องจักรสังหารทางดนตรีที่รอดพ้นกฎเกณฑ์ทางชีววิทยามาได้มันเริ่มต้นสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาจากขุมนรกขุมไหนกันแน่ปี 1945 ควันหลงจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ยังไม่ทันจางหายจากเกาะอังกฤษเด็กชายเอียนเฟรเซอร์คิลมิสเตอร์ลืมตาดูโลกขึ้นมาในครอบครัวที่ดูหน้าฉากเหมือนจะศักดิ์สิทธิ์และสมบูรณ์แบบพ่อแท้ๆของเขาเป็นถึงบาทหลวงประจำกองทัพอากาศอังกฤษแต่ความศักดิ์สิทธิ์นั้นแม่งโคตรจะจอมปลอมเพราะหลังจากที่เด็กชายเอียนเกิดมาได้แค่3 เดือนไอพ่อนักบวชผู้แสนดีคนนี้ก็เก็บกระเป๋าทิ้งภรรยาและลูกน้อยให้เผชิญชะตากรรมอย่างโดดเดี่ยวแล้วเดินออกจากบ้านไปแบบไม่เหลียวแลบาดแผลแรกในชีวิตที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของเด็กชายไม่ใช่ความยากจนแต่มันคือการถูกทอดทิ้งจากตัวแทนของพระเจ้านี่คือรากฐานความแค้นที่ฝังรากลึกมันทำให้เขาเกลียดชังศาสนาเกลียดชังพวกนักเทศน์และเกลียดอำนาจจอมปลอมทุกรูปแบบไปตลอดชีวิตพวกมึงก็ดีแต่พ่นคำสอนสวยหรูตอแหลไปวันๆในขณะที่ชีวิตจริงเสือกทำและยำยิ่งกว่าหมาเมื่อเข้าสู่วัยเรียนครอบครัวของเขาย้ายไปอยู่ที่แคว้นเวลส์และที่นั่นเองที่เด็กชายเอียนได้ค้นพบสิ่งเสพติดอย่างแรกในชีวิตมันไม่ใช่เหล้าหรือยาแต่มันคือตู้สล็อตเขาหลงไหลการพนันชนิดนี้เข้าขั้นวิปลาสทุกครั้งที่มีเงินเขาจะเอาไปหยอดตู้จนเกลี้ยงหมดกระเป๋าและพอเงินหมดเอียนก็จะเดินไปดักหน้าเพื่อนที่โรงเรียนแล้วรัวภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงเร็วปรือเพื่อไถตังค์เฮ้ยมึง Let me a quit ที่แปลว่าให้กูยืมสักปอนดีวะกูขอเอาไปหยอดตู้แป๊บหนึ่งเอ๊ะหรือมึงจะเลมมีอ่ะ5ให้กูยืมสัก5 ปอนดีวะเดี๋ยวเคลียร์คืนให้ด้วยความที่เขาพูดคำว่าเลมมี่ให้กูยืมซ้ำๆซักๆวันละหลายสิบหนจนเพื่อนหมั่นไส้ปนลำคาญทุกคนเลยตั้งใจพร้อมกันตั้งฉายาให้ไอ้ผีพนันคนนี้ว่าไอ้เลมมี่และชื่อนี้ก็ถูกตอกหมุดติดตัวเขากลายเป็นชื่อเรียกขานที่คนทั้งโลกจดจำไปตลอดกาลแต่ต้องแอบกระซิบไว้ตรงนี้สักนิดนะครับเพราะพอเลมมี่โตเป็นตำนานร็อกแล้วมีคนถามถึงที่มาของชื่อตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขากลับสายหน้าปฏิเสธทุกครั้งว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนเรื่องราวตู้สล็อตกับคำว่าเลมมี่นี้เลยได้แต่เป็นตำนานที่คนรอบตัวเล่าต่อกันมาไม่ใช่คำยืนยันจากปากเจ้าตัวเองเมื่อความศรัทธาต่อพระเจ้าพังทลายดนตรีจึงกลายเป็นศาสดาองค์ใหม่ของเขาตัดภาพมาที่วัย16 ปีเลมมี่พาตัวเองไปยืนเบียร์เสียดอยู่ในคลับใต้ดินที่ชื่อ The Cavern เพื่อดูการแสดงสดของวงดนตรีหน้าใหม่นามว่า The Beatles สิ่งที่เลมมี่เห็นบนเวทีวันนั้นไม่ใช่บอยแบนด์หน้าใสที่ยืนยิ้มแย้มเอาใจแฟนคลับแต่เขาเห็นจอห์น เลนนอนที่กำลังปลดปล่อยพลังงานของเด็กสลัมเมืองลิเวอร์พูลดุดันกล้าวร้าวและไม่สนหัวใครเลมมี่ซึมซับเอาความขบถนั้นมาเต็มสายเลือดนี่แหละคือสัจธรรมของ Rock and Roll มึงไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีมึงแค่ต้องจริงใจกับความเถื่อนของตัวเองและเพื่อจะไปให้ถึงแก่นแท้ของวงการเลมมี่ในวัยหนุ่มไม่ได้เริ่มจากการจับไมค์ร้องเพลงเขาหอบข้าวของมุ่งหน้าเข้าสู่มหานครลอนดอนในช่วงปลายยุค 60 เอาตัวไปคลุกคลีอยู่หลังเวทีด้วยการรับจ็อบเป็นโรดดี้หรือไอ้หนุ่มแบกแอมแล้วคอยดูแลเครื่องดนตรีให้กับมือกีตาร์ระดับเทพอย่างจิมมี่แฮนดริกการอยู่หลังเวทีกับแฮนดริกคือโรงเรียนดัดสันดานชั้นยอดเลมมี่ได้เห็นภาพชีวิตล็อกสตาร์ของแท้ที่เต็มไปด้วยความละห่ำกำแพงเสียงที่ดังจนแก้วหูแทบระเบิดและทัศนคติแบบไม่แคร์โลก ยุคบุปผาชนในช่วงปลายยุค 60 คาบเกี่ยวกับต้นยุค 70
อาจจะเป็นยุคแห่งสันติภาพความรักและเสียงกีตาร์โปร่งสำหรับใครหลายคนแต่สำหรับเลมมี่คิลมิสเตอร์มันคือยุคสมัยที่ทิ้งรอยแผลเป็นที่บัดซบและเวอร์หวาที่สุดในชีวิตถ้าคุณมองภาพลักษณ์ของเลมมี่ตอนที่เขาเป็นล็อกสตาร์คุณจะเห็นชายที่อัดฉีดร่างกายด้วยเหล้าแจ็คแดเนียลและสปีดหรือแอมเฟตามีนหรือที่เราเรียกกันว่ายาม้าจนเป็นกิจวัตรประจำวันแต่ความย้อนแย้งที่สุดคือเลมมี่เกลียดเฮโรอีนเข้ากระดูกดำถ้าคุณกล้าเอาเข็มฉีดยาหรือผงเฮโรอีนไปวางไว้ตรงหน้าเขาเลมมี่จะซัดหน้าคุณให้หงายหรือไม่ก็ด่ากราดไล่ตะเพิดคุณเหมือนหมูเหมือนหมาเขาขยักขยงพวกขี้ยาเฮโรอีนชนิดที่ว่าไม่เผาผีทำไมไอตัวพ่อแห่งวงการเมายาถึงได้เกลียดเฮโรอีนขนาดนั้นคำตอบของคำถามนี้มันซ่อนอยู่ใต้อดีตที่โคตรจะสะเทือนใจครับย้อนกลับไปในสมัยที่เลมมี่ยังเป็นแค่ไอหนุ่มวัยรุ่นเขามีแฟนสาวคนหนึ่งชื่อซูซานเธอคือรักแรกคือแสงสว่างเดียวในชีวิตที่แสนจะมืดมนและโดดเดี่ยวของเขาทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่แล้ววันหนึ่งยมทูตก็มาเคาะประตูหน้าบ้านโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้าเลมมี่พบซูซานนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำหลังจากเธอเสพเฮโรอีนเกินขนาดจนหมดสติร่างกายของเธอช็อกและต่อต้านยาอย่างรุนแรงภาพที่อยู่ตรงหน้าเลมมี่ไม่ใช่ผู้หญิงที่เขารักอีกต่อไปแต่เป็นร่างที่กำลังชักกระตุกน้ำลายฟูมปากดวงตาเหลือกค้างและผิวหนังที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำจากการขาดออกซิเจนเลมมี่พุ่งเข้าไปกอดร่างนั้นไว้เขย่าตัวเธออย่างบ้าคลั่งน้ำตาของคนเถื่อนทะลักทลายออกมาพร้อมกับเสียงตะโกนที่แหบพล่าและสิ้นหวังที่สุดซูซานตื่นสิวะลืมตาขึ้นมามองหน้ากูดิวะอย่าทิ้งกูไปแบบนี้ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้แต่ไม่มีปาฏิหาริย์สำหรับคนนอกคอกซูซานสิ้นใจลงในอ้อมแขนของเขาร่างกายของเธอเย็นเฉียบลงต่อหน้าต่อตาโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่ได้แค่พรากชีวิตผู้หญิงที่เขารักไปแต่มันได้ฆ่าความอ่อนแอในตัวของเลมมี่ให้ตายตามไปด้วยนับตั้งแต่วินาทีที่กอดศพซูซานเลมมี่สัญญากับตัวเองว่าเขาจะไม่มีวันยอมแพ้ต่อยาเสพติดที่ทำให้คนกลายเป็นขยะสังคมที่น่าสมเพชแบบนี้เขาเลือกที่จะหันไปหาสารกระตุ้นอย่างสปีดและแอลกอฮอล์แทนเพราะสปีดคือยาที่ทำให้ร่างกายตื่นตัวก้าวร้าวและพร้อมจะพุ่งชนกับทุกสิ่งมันคือยาของนักสู้ที่กำลังโกรธแค้นโลกในขณะที่เฮโรอีนคือยาของพวกขี้แพ้ที่ยอมจำนนและนอนรอความตายกูเกลียดไอ้พวกขี้ยาเฮโรอีนพวกแม่งคือพวกที่ยอมแพ้ต่อชีวิตและกูจะไม่มีวันเป็นแบบไอ้พวกสวะนั่นรอยแผลสีดำจากเฮโรอีนในวันนั้นได้หล่อหลอมให้เลมมี่คิลมิสเตอร์กลายเป็นชายที่แข็งกร้าวเย็นชาและสร้างกำแพงหนาทึบขึ้นมาปกป้องตัวเองเขาเปลี่ยนความเศร้าที่โคตรจะหดหู่ให้กลายเป็นความเกรี้ยวกราดและความเกรี้ยวกราดนี้เองที่กำลังจะถูกนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในการสร้างดนตรีที่ดุดันที่สุดในประวัติศาสตร์ทศวรรษ 1970 เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับกระแสดนตรีไซเคเดลิกสเปซล็อกดนตรีที่เน้นซาวด์ล่องลอยเหมือนกำลังพิยาและลอยเคว้งอยู่กลางอวกาศปี 1971 เลมมี่จับพลัดจับผลูถูกดึงเข้าไปร่วมวงดนตรีสายหลอนที่ชื่อว่าฮอควินในตำแหน่งมือเบสฟังดูเท่ใช่ไหมครับแต่ความจริงที่โคตรจะวายป่วงคือตอนนั้นไอ้เลมมี่แม่งเล่นเบสไม่เป็นเลยสักนิดแต่ด้วยความหน้าด้านและไม่อยากอดตายเลมมี่ก็คว้าเบสขึ้นมาสะพายแล้วใช้วิธีแก้ปัญหาแบบกำปั้นทุบดินคือในเมื่อกูเล่นเบสแบบชาวบ้านเขาไม่เป็นกูก็สับมันแบบคอร์ดกีตาร์ริทึมแม่งเลยผลที่ได้คือการกระซวกสายเบสที่ทั้งหนาทั้งแตกพล่าและหนวกหูสุดๆแต่มันเสือกกลายเป็นซาวด์เอกลักษณ์ที่โคตรจะลงตัวกับความหลอนของวงซะอย่างนั้นเขาว่าจุดหักเหที่โคตรจะดาร์กมันเกิดขึ้นกับเพลงที่ชื่อว่า Silver Machine กุมภาพันธ์ปี 1972 วง Hawkwind ไปขึ้นเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ The Loud House ในลอนดอนคืนนั้นบ๊อบคาร์เวิร์ดนักร้องนำและผู้แต่งเพลงนี้เป็นคนจับไมค์ร้องสดหน้าเวทีด้วยตัวเองการแสดงถูกบันทึกเสียงเอาไว้เพื่อเตรียมเข็นออกไปขายเป็นซิงเกิลแต่พอจบคอนเสิร์ตและผู้จัดการกับวงเอาเทปมาเปิดฟังในห้องอัดทุกคนก็ต้องกุมขมับเพราะเสียงร้องของบ๊อบมันจมหายไปกับเสียงดนตรีและใช้การไม่ได้เลยแบบนี้เอาไปขายไม่ได้หรอกว่ะเราต้องเรียกบ๊อบมาอัดเสียงร้องทับใหม่ในสตูดิโอแต่นี่แหละครับคือความโหดร้ายของโชคชะตาเพราะในช่วงเวลาที่หน้าสิวหน้าขวานนั้นบ๊อบคาร์เวิร์ดดันอาการโรคไบโพล่ากำเริบหนักจนถูกจับส่งตัวบำบัดในโรงพยาบาลจิตเวชไปเรียบร้อยแล้วเมื่อนักร้องนำไม่อยู่สมาชิกคนอื่นในวงก็ลองสลับกันเดินเข้าห้องอัดเพื่อร้องแทนแต่ก็ไม่มีใครรอดจนกระทั่งสายตาทุกคู่หันไปมองไอ้มือเบสหน้าเถื่อนเฮ้ยเลมมี่มึงลองเข้าไปแหกปากร้องเพลงนี้ดูสิเอาให้มันจบๆไปว่ะ
เลมมี่เดินเข้าสตูดิโอหน้าตาเฉยเขาไม่ต้องประดิษฐ์เสียงไม่ต้องดัดจริตให้เพราะเขาแค่ใช้เสียงแหบพร่าที่ผ่านการหมักดองด้วยเหล้าและบุหรี่กระแทกเนื้อร้องลงไปแบบดิบๆและเขาก็ทำมันเสร็จภายในเทคเดียวไม่มีใครคาดคิดเลยว่าไอเสียงร้องหยาบๆของมือเบสจำเป็นคนนี้จะทำให้ Silver Machine ฮิตระเบิดระเบ้อยอดขายถล่มทลายจนพุ่งไปติดอันดับ 3 บนชาร์ตยอดฮิตของเกาะอังกฤษแบบหน้าตาเฉยแต่ความบัดซบมันอยู่ตรงนี้ครับไม่มีใครหน้าไหนในวงกล้าโผล่หัวไปบอกบ๊อบคาวเวิร์ดเลยสักคนบ๊อบมารู้ความจริงเอาทีหลังว่าเพลงที่เขาแต่งเองกับมือดันถูกเปลี่ยนเสียงร้องเป็นเสียงของไอเลมมี่ไปแล้วโดนลบตัวตนทิ้งหน้าตาเฉยตอนที่เขากำลังนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลและเมื่อเพลงดังพลุแตกนิตยสารดนตรียักษ์ใหญ่อย่าง New Musical Express ก็ไม่รอช้ารีบดึงตัววงไปลงปกทันทีแต่แทนที่กองบรรณาธิการจะเอาภาพรวมของวงไปลงปกพวกเขาดันหันรูปสมาชิกคนอื่นทั้งหมดแล้วเอาหน้าอันดุดันของเลมมี่ไปขึ้นปกแบบเดียวๆหลาเต็มหน้ากระดาษผลกระทบจากอุบัติเหตุและการขโมยซีนลับหลังครั้งนั้นทำให้วัยรุ่นทั้งประเทศอังกฤษเข้าใจผิดไปเต็มเปาว่าไอ้หนุ่มหนวดเฟิร์มหน้าตาเอาเรื่องคนนี้แหละคือฟรอนต์แมนหัวหน้าวงฮอควินตัวจริงเสียงจริงแม้มันจะเป็นความสำเร็จที่สร้างขึ้นมาบนความโชคร้ายของเพื่อนร่วมวงแต่นี่คือประกายไฟครั้งสำคัญที่ทำให้เลมมี่ได้ลิ้มรสชาติของการยืนอยู่เบื้องหน้าสปอตไลท์มันคือจุดเริ่มต้นของการเป็นหน้าตาของวงที่ปูทางให้พร้อมจะก้าวไปสร้างลัทธิความหนวกหูของตัวเองในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าพฤษภาคมปี 1975 ระหว่างที่วงฮอควินกำลังเปิดทัวร์คอนเสิร์ตตะลุยอเมริกาเหนือรถตู้ของวงที่กำลังวิ่งข้ามพรมแดนเข้าสู่ประเทศแคนาดาก็ต้องเหยียบเบรกหัวทิ่มเมื่อเจอแจ็คพอตเจ้าหน้าที่ศุลกากรแคนาดาเรียกจอดตรวจค้นแบบปูพรมลองจินตนาการภาพตามนะครับรถตู้ที่อัดแน่นไปด้วยเครื่องดนตรีและไอ้พวกฮิปปี้ผมยาวรุงรังแค่เห็นสภาพรถเจ้าหน้าที่ก็คงนึกในใจแล้วว่าเอาวะรถคันนี้แม่งต้องมีของดีแน่ๆเดฟบล็อกมือกีตาร์ของวงเป็นคนขับรถส่วนไอ้เลมมี่นั่งอยู่เบาะหลังข้างคนขับในสภาพที่หลับลึกเป็นตายสลบเหมือดแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวแถมน้ำลายยังไหลย้อยอยู่ติ๋งเจ้าหน้าที่ศุลกากรเดินหน้าตึงมาที่ฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ชากเปิดประตูรถออกอย่างแรงและความฮาที่บัดซบที่สุดก็เกิดขึ้นครับเลมมี่ที่กำลังนอนพิงประตูอยู่ล่วงหล่นตุ๊บหน้าขมำลงมากองกับพื้นถนนคอนกรีตแบบหมดสภาพทันทีพอเจ้าหน้าที่ลากตัวไอ้ขี้เมาคนนี้ขึ้นมาแล้วลื้อค้นกระเป๋าเดินทางของเขาตำรวจก็ตาลุกวาวเพราะเขาค้นเจอผงสีขาวซุกซ่อนอยู่เลมมี่ถูกรวบตัวใส่กุญแจมือทันทีข้อหาครอบครองโคเคนเขาถูกโยนไปในห้องขังที่เย็นเฉียบของแคนาดาท่ามกลางเสียงตะโกนด่าทอที่พยายามอธิบายความจริงด้วยความหัวเสียสุดขีดเฮ้ยนั่นไม่ใช่โคเคนเว้ยไอ้พวกโง่มึงแหกตาดูดีๆเอาไปตรวจดิวะมันคือสปีดต่างหากเว้ยเลมมี่ต้องนอนคอตกอยู่ในซังเตแคนาดานานถึง5 วันเต็มๆขาดการติดต่อและนั่นทำให้วงฮอควินต้องเดือดร้อนหนักจำใจยกเลิกโชว์ไปหลายรอบเพราะไม่มีคนเล่นเบสแต่ในความซวยยังมีความโชคดีผลตรวจทั้งห้องแลบออกมายืนยันว่าผงที่เลมมี่พกมาคือแอมเฟตามีนหรือสปีดจริงๆเลมมี่เลยรอดตัวถูกปล่อยตัวออกมาโดยไม่มีการตั้งข้อหาเขาเก็บกระเป๋าเดินทางกลับมาหาเพื่อนร่วมวงด้วยความโล่งใจนึกว่าเรื่องบัดซบนี้จะจบลงแล้วแต่มันไม่จบครับความเดือดร้อนที่เลมมี่ก่อไว้มันทำให้ฟางเส้นสุดท้ายของวงขาดสะบั้นสมาชิกฮอควินหมดความอดทนกับปัญหาเรื่องยาเสพติดของเขาที่ทำให้ทัวร์พังพินาศพวกเขามองหน้ากันแล้วตัดสินใจเฉดหัวเลมมี่ออกจากวงชายหนุ่มที่เพิ่งพ้นคุกมาหมาดๆถูกเพื่อนร่วมวงทิ้งไว้กลางทางเหมือนหมาขี้เลื้อนตัวหนึ่งในวินาทีที่รู้ตัวว่าโดนเตะออกเลมมี่ไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายเขาแค่กำหมัดแน่นกัดฟันกรอดด้วยความแค้นที่สุมอกจนแทบระเบิดและประกาศกล้าวออกมาด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟพวกมึงเตะกูออกใช่ไหมได้กูจะตั้งวงดนตรีที่เถื่อนและระยำที่สุดในโลกวงที่ถ้าพวกกูย้ายไปเล่นอยู่ข้างบ้านมึงเมื่อไหร่สนามหญ้าบ้านมึงจะต้องเฉาตายห่าหมดเลมมี่หอบความแค้นบินกลับลอนดอนเขาตั้งใจสร้างเครื่องจักรสังหารทางดนตรีเพื่อล้างแค้นและตั้งชื่อวงว่าบาสตาร์ดที่แปลว่าไอ้ลูกนอกคอกเพื่อตอกหน้าไอ้พวกที่ทิ้งเขาแต่ผู้จัดการรีบเบรกหัวทิ่มมึงบ้าหรือเปล่าเลมมี่ถ้ามึงใช้ชื่อไอ้ลูกนอกคอกมึงไม่มีวันได้ไปโผล่บนจอทีวีหรือเปิดเพลงตามรายการวิทยุแน่ๆเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวนี้เมื่อถูกขัดใจเลมมี่จึงต้องหาทางออกใหม่เขาเพ่งมองเข้าไปในอดีตอันใกล้แล้วนึกถึงเพลงสุดท้ายที่เขาเพิ่งจดปากกาแต่งให้กับฮอควินก่อนจะโดนเตะโดงออกมา
เพลงนั้นมีชื่อว่า Motorhead ในยุคนั้นคำว่า Motorhead เป็นศัพท์แสลงของวัยรุ่นอังกฤษที่แปลตรงตัวว่าไอ้พวกเสพติดยาม้าหรือสปีดซึ่งมันโคตรจะสมบูรณ์แบบมันคือคำด่าที่สะท้อนตัวตนของเขาและเป็นการชูนิ้วกลางกลับไปให้ฮอกวินที่อ้างว่าไล่เขาออกเพราะเรื่องยาเสพติดชื่อนี้แหละที่เขาใช้มันเปลี่ยนโลกเครื่องยนต์ของไอ้ลูกนอกคอกได้ถูกประกอบเสร็จแล้วและมันกำลังจะสตาร์ทขึ้นเพื่อบดขยี้ทุกสิ่งให้แหลกเป็นจุนปี 1975 เครื่องยนต์แห่งความแค้นถูกประกอบเสร็จแล้วขาดก็แค่น้ำมันและคนขับเลมมี่มีชื่อวง Motorhead อยู่ในมือแต่การจะไปเขย่าวงการให้ราบเป็นหน้ากรองแกจะยืนสับเบสอยู่คนเดียวไม่ได้เลมมี่เลยไปลากตัวลารี่วอลลิสมือกีตาร์จากวงพังไซเคเดลิกและลูฟัสฟ็อกซ์มือกลองที่พอจะรู้จักหน้าค่าตากันในวงการใต้ดินมาสวมวิญญาณเป็นไลน์อัพแรกสุดของวงเลมมี่ต้องการให้วงนี้เล่นด้วยความเร็วระดับนรกแตกซาวต้องสกปรกและพุ่งชนคนฟังเหมือนรถ10 ล้อเบรกแตกแต่ปัญหาคือพอเริ่มอัดเสียงจริงๆให้ลูคัสฟ็อกซ์ดันตีกลองได้ปวกเปียกชะมัดสปีดของฟ็อกซ์มันตามความบ้าคลั่งในหัวของเลมมี่ไม่ทันจังหวะแม่งไม่ได้เรื่องเหยียบกระเดื่องก็ช้าเป็นเต่าคลานเลมมี่เริ่มหัวเสียและหงุดหงิดขั้นสุดเฮ้ยฟ็อกซ์มึงเตะเฮ่อะไรของมึงวะกูบอกให้สับให้ยับไงมึงตีเหมือนคนหมดแรงข้าวต้มแบบนี้ใครจะไปฟังวะในขณะที่สถานการณ์ในห้องอัดกำลังตึงเครียดและไปไม่รอดท่ามกลางความวัยป่วงนั่นเองก็มีไอ้หนุ่มขี้เมาคนหนึ่งชื่อฟิล เทเลอร์มักจะมาเดินป้วนเปี้ยนทำตัวไร้สาระอยู่แถวๆสตูดิโอเป็นประจำฟิลไม่ใช่โปรดิวเซอร์ไม่ใช่นักดนตรีรับเชิญและเอาเข้าจริงๆตอนแรกเลมมี่ก็ไม่ได้สนใจฝีมืออะไรของมันเลยแม้แต่นิดเดียวเหตุผลเดียวที่เลมมี่ยอมให้ไอ้ฟิลมาคุกคีนั่งกินเหล้าสูบบุหรี่อยู่ในห้องอัดด้วยก็คือไอ้ฟิลแม่งมีรถยนต์ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดในสภาพที่วงเพิ่งตั้งไข่ไม่มีเงินไม่มีผู้จัดการมีเพื่อนสักคนที่มีรถยนต์ขับถือเป็นสิ่งล้ำค่าระดับสมบัติชาติเพราะเลมมี่จะได้ใช้ให้มันขับรถพาไปซื้อเบียร์ซื้อบุหรี่และที่สำคัญที่สุดขับไปส่งซื้อยาม้าได้สะดวกขึ้นฟิลมึงว่างใช่ไหมขับรถมึงไปซื้อเหล้ากับสปีดมาเติมให้พวกกูเดี๋ยวนี้เลยแต่โชคชะตาของวงร็อกก็มักจะเล่นตลกหน้าตายแบบนี้แหละครับวันหนึ่งเลมมี่ที่กำลังหมดความอดทนกับลายกลองอันห่วยแตกของฟ็อกซ์แกก็หันไปมองหน้าไอ้ฟิลที่เพิ่งกลับมาจากการเป็นเด็กเดินยาและผุดไอเดียสุดเพี้ยนขึ้นมาเฮ้ยฟิลกูรู้ว่ามึงพอจะตีกลองเป็นบ้างมึงไปนั่งตรงนั้นแล้วลองหวดกองทับลายไอ้ฟ็อกดูสิวะกูอยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงฟิลทิ้งบุหรี่คว้าไม้กลองแล้วกระโดดขึ้นไปนั่งประจำที่ก่อนจะเริ่มสับกลองด้วยความป่าเถื่อนไร้ระเบียบแต่โคตรจะหนักหน่วงและรวดเร็วจังหวะการหวกของมันเหมือนสัตว์ป่าที่กำลังคุ้มคลั่งนั่นคือความดิบเถื่อนแบบ 100% ที่เลมมี่ตามหามาตลอดเลมมี่ยืนฟังอยู่หลังกระจกห้องอัดยิ้มมุมปากก่อนจะหันไปหาลูคัสฟ็อกซ์แล้วเชื่อนิ่มๆแบบไม่ปราณีฟ็อกซ์กูว่ามึงเก็บไม้กลองแล้วใส่หัวกลับบ้านไปเถอะวะและนั่นแหละครับคือจุดจบของมือกลองคนแรกการเปลี่ยนตัวแบบหน้าตาเฉยและการกำเนิดของฟิลฟิตตี้แอนิมอลเทเลอร์ไอ้หนุ่มที่มีดีแค่รถยนต์แต่จับพลัดจับผลูได้มากลายเป็นมือกลองตัวจริงเสียงจริงของ Motorhead และพร้อมจะกระทืบกระเดื่องคู่เพื่อขับเคลื่อนเครื่องจักรสังหารขบวนนี้ไปตลอดทศวรรษปี 1976 เครื่องยนต์ของ Motorhead เริ่มส่งเสียงคำรามแต่เฟืองข้างในมันยังขบกันไม่สนิทดีนักลารี่วอลลิสมือกีตาร์ของวงเริ่มหอบแดกและบ่นอุบว่าจังหวะที่เลมมี่กับฟิลตี้สาดใส่กันนั้นมันเลวเกี้ยวกราดเกินไปเขาอยากได้มือกีตาร์อีกคนมาช่วยประคองลิฟต์กีตาร์ไม่ให้หลุดฟิลตี้ไอ้หนึ่งมือกลองเลยเสนอไอเดียขึ้นมากูมีเพื่อนเก่าอยู่คนหนึ่งว่ะชื่อเอ็ดดี้คลาร์กตอนนี้แม่งรับจ้างซ่อมเรือบ้านอยู่ริมแม่น้ำเดี๋ยวกูไปลากคอมันมาออดิชั่นดูและเมื่อฟาสเอ็ดดี้คลาร์กทิ้งประแจซ่อมเรือแล้วมาคว้ากีตาร์ก้าวเข้ามาในห้องซ้อมเคมีของพวกเขาก็สปาร์คเข้าหากันอย่างรุนแรงเอ็ดดี้สับคอร์ดเข้ากับความเถื่อนของวงได้แบบไร้รอยต่อแต่พอเอ็ดดี้เข้ามาปุ๊บลารี่วอลลิสดันเกิดอาการถอดใจแล้วประกาศลาออกแบบกระทันหันซะอย่างนั้นวงกลับมาเหลือ3คนเท่าเดิมเลมมี่มองหน้าฟิลกับเอ็ดดี้ก่อนจะตัดสินใจขั้นเด็ดขาดช่างหัวไอ้ลารี่แม่งกูไม่หาใครเพิ่มแล้วแค่3คนนี่แหละพลังทำลายล้างของพวกเราแค่นี้ก็ดังพอที่จะระเบิดหูคนฟังให้เลือดอาบได้เลยเว้ยและนั่นแหละครับคือวินาทีสถาปนาแก๊งสามชาหรือไลน์อัพยุคคลาสสิกที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงเมื่อสมาชิกนิ่งสิ่งต่อไปที่เลมมี่ต้องทำคือการสร้างกำแพงเสียงที่ไม่มีใครเรียนแบบได้
ถ้าคุณเคยสังเกตว่าทำไมเบสของ Motorhead ถึงฟังดูเหมือนเสียงฟ้าร้องที่กำลังผ่านลงมากลางกะโหลกนี่คือความลับครับมือเบสปกติบนโลกนี้มักใช้นิ้วดีดสายเบสเป็นลูกๆแต่เลมมี่ไม่ใช่แบบนั้นเขาคว้าปิกขึ้นมาแล้วฟาดลงบนสายเบสนิกเคนแบ็คเคอร์คู่ใจพร้อมกับจับคอร์ดขยี้แบบเดียวกับที่มือกีตาร์ริทึมเขาเล่นกันเท่านั้นยังไม่พอความวิปลาสขั้นสุดคือเลมมี่เอาเบสของเขาเข้าไปเสียบกับตู้แอมป์กีตาร์รุ่นมาแชลซูเปอร์เบสแล้วหมุนเร่งเสียงย่านกลางให้พุ่งทะลุหลอดลดเสียงทุ้มและแหลมลงผลลัพธ์ที่ได้คือโทนเสียงที่หนาเตอะสกปรกและก้าวร้าวโคตรมันคือซาวด์ที่กลายเป็นอาวุธประจำกายจนเลมมี่ต้องตั้งชื่อให้ตู้แอมป์คู่บารมีตัวนี้ว่า Murder One ที่แปลว่าฆาตกรหมายเลขหนึ่งซาวด์ดนตรีดิบเถื่อนและภาพลักษณ์ของวงที่ต้องขบถไม่แพ้กันเลมมี่ต้องการให้โลโก้เป็นเหมือนตราประทับของเครื่องจักรสังหารเขาจึงไปดึงตัวศิลปินหัวขบถโจเป็กตักโนเข้ามาช่วยออกแบบโจจากการผ่าตัดพันธุกรรมบนแผ่นกระดาษเขาเอาความดุร้ายของกะโหลกลิงกอริลลาหมาป่าและหมาดุร้ายมาผสมขยำรวมกันเสียบเขี้ยวแหลมเปี้ยวเข้าไปแล้วสวมทับด้วยหมวกเกราะเหล็กติดหนามเกิดเป็นอสูรกายโลโก้ที่ชื่อว่า Snaggletooth สัญลักษณ์ที่สะท้อนสัญชาตญาณสัตว์ป่าและความดิบเถื่อนแบบ 100% และรู้หมัดเด็ดไหมครับ Snaggletooth ตัวนี้ได้รับการบันทึกสถิติอย่างไม่เป็นทางการว่าเป็นโลโก้วงดนตรีที่ถูกช่างสักกดเข็มลงบนผิวหนังของแฟนเพลงมากที่สุดในโลกความดิบของโลโก้มันช่างเข้ากันได้ดีกับใบหน้าของฟรอนต์แมนอย่างเลมมี่ชายผู้มีเอกลักษณ์กวนส้นเท้าที่สุดในวงการนั่นคือการไว้หนวดเข่าทรงมุชช่อนช็อปหนวดเชื่อมกับจอนแต่โกนคางทิ้งและที่โดดเด่นกระแทกตาที่สุดคือไฝเม็ดเบิ่ม2 เม็ดที่นูนเด่นอยู่บนแก้มซ้ายตลอดชีวิตการเป็นล็อกสตาร์มีนักข่าวและค่ายเพลงหน้าโง่หลายคนพยายามจะยัดเยียดให้เขาไปทำศัลยกรรมพาเอาไอ้ไฝ2 เม็ดนี้ออกเพื่อให้หน้าตาดูหล่อเหลาขายของได้ง่ายขึ้นแต่เลมมี่ก็มักจะพ่นควันบุหรี่ใส่หน้าแล้วตอบกลับไปด้วยประโยคที่โคตรจะจริงใจกูจะไปเอาออกทำไมวะหน้าตากูเป็นแบบนี้มาต้องนานอายุปูนนี้แล้วจะให้กูไปให้หมอเฉือนหน้าตัวเองเพื่อเอาใจพวกมึงเนี่ยนะฝันไปเถอะไอ้พวกเวนตอนนี้Motorheadค้นพบตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาแล้วไลน์อัพนิ่งซาวพร้อมโลโก้โคตรดูเดือดแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแค่ความเท่มันยังเอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านไม่ได้หรอกครับช่วงปี 1975 ถึง 1977 แม้จะฟอร์มทีมสุดยอดขุนพลขึ้นมาได้แต่สถานการณ์ของวงกับพุ่งชนกำแพงอย่างจังจนพังยับเยินอัลบั้มแรกที่พวกเขาอัดเอาไว้ในชื่อ On Paro ถูกนำไปวางบนโต๊ะผู้บริหารค่ายเพลง United Artists ด้วยความหวังว่ามันจะกลายเป็นอาวุธชิ้นใหม่แต่ทันทีที่เสียงกระเดื่องและเบสแตกพล่าระเบิดออกจากลำโพงพวกผู้บริหารต่างพากันเอามืออุดหูก่อนจะโยนเทปม้วนนั้นทิ้งกลับมาใส่หน้าวงไอ้ขยะพวกนี้คืออะไรวะซาวแม่งโคตรทุเรศตกปรกแถมยังหนูหูชิบหายมึงคิดว่าจะมีใครยอมควักเงินซื้อแผ่นส้นตีนนี่เลยกูไม่ขายโยนเข้ากูไปเลยผลงานถูกสั่งดองแบบไม่มีกำหนดวงโดนเหยียบเบรกหัวทิ่มซ้ำร้ายยังติดแงกอยู่กับสัญญาทาสที่ค่ายเพลงหน้าเลือดผูกมัดเอาไว้ในช่วงที่วงกำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอดแต่ซอมซ่อของเลมมี่ในลอนดอนก็กลายเป็นแหล่งซ่องสุมของพวกเด็กจรจัดและพวกนอกคอกสังคมหนึ่งในแก๊งเด็กผีที่ชอบมาสุมหัวกินนอนอยู่ที่นี่คือไอ้หนุ่มวัยรุ่นผมชี้ฟูท่าทางกวนอวัยวะเบื้องล่างที่ชื่อว่าซิดวิเซียสเลมมี่เห็นไอ้เด็กนี่เตะฝุ่นไปวันๆเลยเกิดความสงสารพยายามจะสอนให้ซิดหัดจับกีตาร์เบสเพื่อจะได้มีวิชาติดตัวไปทำมาหากินแต่ให้ตายเถอะซิดแม่งห่วยแตกเกินเยียวยาไอ้เวนซิดนิ้วมึงทื่อเป็นท่อนไม้เลยว่ะจับจังหวะไม่ได้สักอย่างเลิกเหอะมึงไปทำอย่างอื่นเถอะไปเลมมี่สายหัวและหัวเราะเยาะในความไม่ได้เรื่องของมันแต่แล้วไม่กี่เดือนถัดมาไอ้เด็กที่เล่นเบสไม่เป็นสับปะรดคนนี้ดันเดินยิ้มแฉ่งแล้วบอกว่ามันถูกดึงตัวไปเป็นมือเบสคนใหม่ของวงพังที่กำลังจะพลิกแผ่นดินอย่างเซ็กพิสทอลหน้าตาเฉยเหตุการณ์นี้มันสะท้อนให้เห็นถึงแก่นแท้ของยุคสมัยนั้นเลยว่าทัศนคติความดิบแม่งสำคัญและทรงพลังยิ่งกว่าฝีมือการเล่นที่สวยหรูเสียอีกและในขณะที่กระแสพังกำลังก่อตัวนิตยสารดนตรียักษ์ใหญ่อย่าง NME ก็ได้มอบรางวัลอัปยศประจำปีให้กับ Motorhead ด้วยการพาดหัวโตๆว่าพวกเขาคือวงดนตรีที่ห่วยแตกที่สุดในโลกเลมมี่ไม่รอช้าเขาพลิกวิกฤตให้เป็นอาวุธเอาคำด่าของ NME ไปพิมพ์ตัวใหญ่เบ้อแปะลงบนโปสเตอร์โปรโมทคอนเสิร์ตหน้าตาเฉยเชิญมาดูวงดนตรีที่ห่วยแตกที่สุดในโลกกันเถอะเว้ยผลลัพธ์คือมันดึงดูดพวกเด็กขบถให้แห่มาดูความวิปลาสของพวกเขาแต่นั่นมันยังไม่พอยาไส้
ตัดภาพมาที่ต้นปี 1977 สภาพของวงเข้าขั้นโคม่าเงินหมดเกลี้ยงหนี้สินบานตะไทยความเหนื่อยล้ากัดกินจนสมาชิกวงเริ่มถอดใจเลมมี่มองหน้าเอ็ดดี้กับฟิลตี้แล้วถอนหายใจยาวๆกูว่าเราพอแค่นี้เถอะว่ะเงินจะแดกข้าวก็ไม่มีแล้วเราจัดโชว์สั่งลาครั้งสุดท้ายแล้วแยกย้ายกันไปตายซะพวกเขาประกาศยุบวงและวางคิวเล่นโชว์อำลาวงการที่ขับมาคีในลอนดอนวันที่ 1 เมษายน ปี 1977 เลมมี่ก้าวขึ้นเวทีในคืนนั้นด้วยปรัชญาที่ฝังลากลึกในวิญญาณของเขา Born to Lose Live to Win เขาตั้งใจจะหวดเบสให้ยับครั้งสุดท้ายแล้วทิ้งมันไปซะแต่ปาฏิหาริย์เสือกมีจริงในโลกของคนเถื่อนครับก่อนเล่นโชว์อำลาคืนนั้นเลมมี่ยังไม่วายส่งเสียงขอร้องให้เท็ดดี้แครอลหัวหน้าค่ายเพลงอินดี้เล็กๆอย่าง Kiswick Records มาช่วยบันทึกเสียงโชว์สุดท้ายนี้ไว้เป็นที่ระลึกให้หน่อยเท็ดดี้ตอบตกลงมาดูด้วยความสงสารแต่วินาทีที่เขาเห็นพลังทำลายล้างบนเวทีเท็ดดี้ก็เดินเข้าไปหาเลมมี่หลังเวทีแล้วยื่นข้อเสนอที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์เฮ้ยเลมมี่อย่าเพิ่งยุบวงดิวะกูให้เวลาพวกมึงเข้าสตูดิโอ2 วันไปอัดซิงเกิลใหม่มาสักเพลงกูจะออกทุนให้เอง2 วันงั้นเหรอได้พวกเขาพุ่งเข้าสตูดิโอเหยียบมิดไมค์ทะลุนรกไม่หลับไม่นอนและแทนที่จะอัดแค่ซิงเกิลเดียวแบบที่เท็ดบอก3 สหายดันอัดแบ็กกิ้งแทร็กไปถึง13 เพลงรวดภายในเวลาแค่48 ชั่วโมงพอเท็ดแครอลได้ฟังผลงานเขาถึงกับอ้าปากค้างและประทับใจในความดิบเถื่อนนี้จึงต้องยอมให้เวลาสตูดิโอเพิ่มเพื่อทำมันให้เสร็จและในที่สุดวันที่ 12 สิงหาคม 1977 จากวงดนตรีที่ห่วยที่สุดและกำลังจะตายห่าพวกเขาก็รอดกลับมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดพร้อมกับคลอดอัลบั้มเดบิวต์อย่างเป็นทางการในชื่อ Motorhead ออกมาสางแค้นให้วงการดนตรีได้สำเร็จปี 1979 คือปีที่โลกต้องจารึกว่าเครื่องจักรสังหารมอเตอร์เฮดได้เหยียบคันเร่งมิดไมค์ทะลุนรกของจริงหลังจากปล่อยอัลบั้ม Overkill ออกมากระทืบหูคนฟังด้วยจังหวะกระเดื่องคู่ที่รัวเป็นปืนกลจนกลายเป็นพิมพ์เขียวของแนว Thrash Metal พวกเขาก็ไม่ปล่อยให้เหยื่อได้พักหายใจสาดอัลบั้ม Bomber ตามออกมาติดๆในปีเดียวกันชื่อเสียงเริ่มพุ่งทะยานแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือความบ้าระห่ำของสมาชิกในวงโดยเฉพาะวีรกรรมสุดวิปลาสของมือกองอย่าง Filthy Animal ระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตที่กำลังเดือดพล่าน Filthy เสือกไปมีเรื่องชกต่อยกับชาวบ้านหลังเวทีซัดกันนัวจนกระดูกนิ้วมือของเขาหักดังกรอบสภาพมือบวมเป่งและปวดจนแทบจะขยับไม่ได้ถ้าเป็นวงดนตรีป๊อปหรือล็อกทั่วไปผู้จัดการคงสั่งยกเลิกโชว์แล้วหามส่งโรงพยาบาลไปแล้วแต่สำหรับไอ้พวกแก๊งสามชาเดนตายคำว่ายกเลิกไม่มีอยู่ในพจนานุกรมฟิลตี้กัดฟันกรอดเหงื่อแตกพลากด้วยความเจ็บปวดแต่หันกลับไปด่ากราดและตะโกนสั่งทีมงานหน้าตาเฉยมึงจะยกเลิกทำไมกูยังตีไหวเว้ยไปเอาเทปกาวพันสายไฟมาพันไม้กลองรัดติดกับมือกูเดี๋ยวนี้เลยทีมงานต้องเอาเทปกาวเหนียวมาพันไม้กลองตึงติดกับมือที่กระดูกเพิ่งแตกหักของแกคืนนั้นฟิลตี้ก้าวเข้าไปหวดกลองด้วยความเร็วทะลุนรกกระหน่ำกระเดื่องและหวดสแนร์ราวกับคนเสียสตินี่แหละคือสปิริตของคนเถื่อนที่แท้จริงและเมื่อวงมี DNA ความละห่ำระดับนี้แล้วโชว์บนเวทีของพวกเขาก็ต้องอันตรายให้สมฐานะในทัวร์โปรโมทอัลบั้ม Bomber เลมมี่ผุดไอเดียสุดโต่งสั่งทำโครงเหล็กประดับไฟสปอตไลท์ขนาดยักษ์ดัดโครงเป็นรูปเครื่องบินทิ้งระเบิดเยอรมันตามความหลงไหลส่วนตัวของเลมมี่ที่ข้างคล้ายของสะสมสมัยสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งมันมีความกว้างหลายเมตรและมีน้ำหนักมหาศาลหลายตันเวลาเล่นคอนเสิร์ตไอ้โครงเหล็กยักษ์ตัวนี้จะถูกลอกสลิงดึงขึ้นไปแขวนต่องแต่งอยู่บนเพดานสเตเดียมและในจังหวะไคลแม็กซ์ของเพลงมันจะบินโฉบดิ่งลงมาเฉียดหัวสมาชิกวงพร้อมกับสาดแสงไฟแผดเผาไปทั่วฮอลล์ภาพที่ออกมามันโคตรจะอลังการและสร้างความตื่นตะลึงให้แฟนเพลงสุดๆแต่มันก็แลกมาด้วยความเสี่ยงตายแบบไม่มีประกันภัยรองรับเพราะเทคโนโลยีลอกสลิงในยุค 70 มันไม่ได้มีระบบเซฟตี้รัดกุมอะไรเลยมีอยู่โชว์หนึ่งเครื่องยนต์ลอกเกิดขัดข้องสลิงสั่นกึกๆและเกือบจะขาดถึงโครงเหล็กหนักหลายตันเอียงกระเท่เล่แกว่งไปแกว่งมาเกือบล่วงลงมาบดขยี้กะโหลกของเลมมี่และเพื่อนร่วมวงให้กลายเป็นเศษเนื้อคาเวทีแต่แทนที่พวกมันจะกลัวหรือวิ่งหนีเลมมี่กับยืนถาขาปักหลักฉีกยิ้มมุมปากแหงนหน้ามองไอ้มนุษย์ยูเหล็กที่แขวนอยู่บนเส้นได้แล้วก็สวกสายเบสต่อไปโดยไม่สนอะไรทั้งสิ้นเพราะในโลกของโมเตอร์เฮดถ้าคุณไม่พร้อมจะตายคาเวทีคุณก็อย่าเสลอขึ้นมาจับเครื่องดนตรีตั้งแต่แรก
ปี 1980 วงการเมทัลกำลังต้องการเพลงชาติประจำยุคสมัยเพลงที่จะกลายเป็นคัมภีร์ให้พวกเด็กขบฏเอาไปบูชาและคุณเชื่อไหมครับว่าบทเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Motorhead อย่าง Ace of Spades มันไม่ได้ถูกเขียนมาขึ้นในสตูดิโอหรูหราหรือบนยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนแต่มันถูกเขียนขึ้นตอนที่เลมมี่กำลังนั่งขี้อยู่ในห้องน้ำใช่ครับระหว่างที่แกกำลังนั่งปลดทุกข์จู่ๆจังหวะลิฟต์เบสที่ควบตะบึงเหมือนม้าศึกก็แล่นเข้ามาในหัวพร้อมกับท่อนฮุกที่โคตรจะติดหูเลมมี่รีบจัดการธุระส่วนตัวให้เสร็จพุ่งพรวดออกมาคว้าเบสแล้วสับมันออกมาเป็นเพลงชาติที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลกแต่ความลึกซึ้งของเพลงนี้มันไม่ได้อยู่ที่ความบังเอิญในห้องน้ำครับแต่มันคืออัตชีวประวัติที่สลักอยู่ในวิญญาณของเขามานานแล้วถ้าคุณไปดูที่ท่อนแขนซ้ายของเลมมี่คุณจะเห็นรอยสักรูปไพ่เอสโพดำพร้อมกับตัวหนังสือที่เขียนว่า Born to Lose Live to Win ที่แปลว่าเกิดมาเพื่อพ่ายแพ้แต่กูจะใช้ชีวิตเพื่อชัยชนะรอยสักนี้มันฝังอยู่บนผิวหนังของเขามาต้องนานแล้วก่อนที่เขาจะแต่งเพลงนี้ขึ้นมาซะอีกมันคือปรัชญาชีวิตของไอ้ลูกนอกคอกที่ถูกพ่อทิ้งโดนค่ายเพลงดองโดนเพื่อนหักหลังแต่เสือตะเกียกตะกายมายืนอยู่บนจุดสูงสุดได้และเนื้อหาของ Ace of Spades ก็เปิดเผยตัวตนอีกด้านของเลมมี่ที่บ้าระห่ำไม่แพ้เรื่องผู้หญิงหรือยาเสพติดนั่นก็คือแกเป็นผีพนันขั้นวิกฤตแต่เดี๋ยวก่อนครับเลมมี่ไม่ได้ใส่สูททักซิโดไปนั่งเล่นโป๊กเกอร์หรือรูเล็ตเท่ๆแบบเจมส์บอนด์นะครับการพนันที่พี่แกเสพติดเข้าเส้นเลือดคือตู้สล็อตจำได้ไหมครับที่ผมเล่าไปตอนต้นเรื่องที่มาของชื่อเลมมี่ยังเป็นปริศนาที่เจ้าตัวเองก็จำไม่ได้ถ้าทฤษฎีเรื่องเลมมี่อัพไฟฟ์ที่คนเล่าต่อกันมาเป็นเรื่องจริงมันก็ยิ่งสมเหตุสมผลขึ้นไปอีกเพราะตอนนี้นิสัยขอยืมเงินไปหยอดตู้สมัยเด็กได้เติบโตกลายเป็นความหลงไหลในตู้สล็อตแบบเต็มขั้นของร็อกสตาร์วัยผู้ใหญ่คนนี้ไปแล้วมึงไม่ต้องเอาของกินหรูๆมาเสิร์ฟกูหรอกไปหาตู้สล็อตมาตั้งไว้มุมห้องให้กูก็พอและเมื่อวงมีโอกาสข้ามน้ำข้ามทะเลไปทัวร์ที่อเมริกาเลมมี่ก็ได้ค้นพบวิหารศักดิ์สิทธิ์ของเขามันคือบาร์ที่ชื่อว่า Rainbow Bar and Grill บนถนน Sunset Strip ในลอสแองเจลิสที่นั่นไม่มีปาปารัสซี่ไม่มีใครมาวุ่นวายเลมมี่จะไปนั่งจุมปุ๊กอยู่ตรงมุมบาร์มืดๆแล้วสั่งแจ็คแดเนียลผสมโค้กมาวางไว้ข้างมือคาบบุหรี่มาร์ลโบโรเรดไว้ในปากแล้วจ้องหน้าจอพร้อมกับกดปุ่มรัวๆเป็นชั่วโมงโดยไม่สนใจโลกภายนอกเรนโบว์บาร์กลายเป็นบ้านหลังที่2ที่เขารักมากที่สุดมันคือสถานที่ที่เขารู้สึกสงบอย่างแท้จริงและความผูกพันกับตู้โป๊กเกอร์และบาร์แห่งนี้แหละครับที่จะกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่คอยเฝ้ามองเขาไปจนถึงวินาทีที่ลมหายใจสุดท้ายของร็อกสตาร์คนนี้หลุดลอยไปจากล่างแต่ก่อนจะถึงวันนั้นตอนนี้ Ace of Spades ได้ถูกปล่อยออกมาแล้วและมันกำลังจะพาวง Motorhead ทะยานขึ้นไปเสียบยอดเสาธงของวงการดนตรีอังกฤษแบบไม่มีใครหน้าไหนหยุดได้ปี 1981 คือปีที่อุตสาหกรรมดนตรีอังกฤษต้องจารึกว่ารสนิยมของคนทั้งประเทศถูกปู้ยี่ปู้ยำจนแหลกละเอียดเมื่อไอ้พวกลูกนอกคอกปล่อยอัลบั้มบันทึกการแสดงสดที่ชื่อว่า No Sleep Till Hammer Smith ออกมามันไม่ได้แค่ขายดีแต่มันพุ่งทะยานทะลุเพดานไปเสียบยอดเสาธงคว้าอันดับ1บนชาร์ต UK ได้หน้าตาเฉยไอ้พวกวงดนตรีหน้าหล่อและศิลปินป๊อปใสสะอาดต่างพากันอ้าปากค้างหักปากกาเซียนดนตรีทุกสำนักไอ้พวกสวะพวกนี้มันขึ้นที่1ได้ยังไงวะซาวแม่งหนูหูยังกับเอาเครื่องจักรมาปั่นหูแต่ความแสบสันขั้นสุดที่ทำเอาแฟนเพลงโดนหลอกกันทั้งโลกก็คือชื่ออัลบั้มประวัติศาสตร์ชุดนี้แหละครับคุณเห็นชื่อ No Sleep Till Hammer Smith ใช่ไหมคนฟังทั่วไป100 ทั้ง 100ก็ต้องคิดว่ามันคือบันทึกการแสดงสดสุดเดือดที่อัดมาจากฮอลล์ระดับตำนานอย่าง Hammer Smith Odeon ในลอนดอนแน่ๆแต่ความจริงที่โคตรจะหน้าด้านก็คือในแผ่นเสียงชุดนั้นไม่มีร่องเสียงไหนเลยที่ถูกอัดมาจากฮอลล์ Hammer Smith แม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่มีแทร็กทั้งหมดที่คุณได้ยินมันถูกบันทึกมาจากโชว์ที่เมืองลีสและนิวคาสเซิลล้วนๆเหตุผลที่วงเดียวตั้งชื่อนี้ก็เพราะ Hall Hammer Smith Odeon คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่วงมักจะเลือกเล่นปิดท้ายทัวร์ในอังกฤษเป็นประจำจนกลายเป็นธรรมเนียมเลมมี่เลยขอยืมชื่อฮอลนี้มาแซวตัวเองเล่นๆซะเลยทั้งที่ความจริงคือทัวร์รอบนั้นพวกแม่งไม่ได้ไปเหยียบที่ Hammer Smith เลยแม้แต่โชว์เดียวรอคนฟังหน้าตายแต่มันเสือกกลายเป็นอัลบั้มขึ้นหิ้งไปซะงั้นนอกจากอัลบั้มโกหกแล้วทัวร์คอนเสิร์ตโปรโมทผลงานชุดนี้ยังมีความลับซ่อนอยู่อีกอย่างท
ทีมงานหลังเวทีตั้งชื่อเล่นให้ทัวร์รอบนี้แบบเจ็บๆว่า Short Sharp Pain in the Neck เจ็บคอแบบสั้นๆแต่โคตรแสบซึ่งมันไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อความเท่แต่มันเอาไว้ล้อเลียนความซวยบัดซบของมือกองเดนตายอย่าง Filthy Animal คืนหนึ่งหลังจบปาร์ตี้ที่เมากระจนได้ที่ Filthy ไปเล่นพิเรนปล้ำทุ่มกับเพื่อนร่วมงานร่างยักษ์คนหนึ่งไอหมอนั่นคึกจัดอุ้ม Filthy ลอยขึ้นเหนือหัวแต่ดันลื่นเสียหลักปล่อยร่าง Filthy ล่วงหล่นลงมาหัวกระแทกพื้นคอนกรีตดังเกราะผลคือกระดูกคอร้าวครับสภาพ Filthy นอนคอพับคออ่อนถูกหามส่งโรงพยาบาลหมอเห็นฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วสั่งเด็ดขาดว่าหมอนี่ต้องนอนแอดมิดรักษาตัวห้ามขยับเขยื้อนรุนแรงเด็ดขาดไม่งั้นอาจถึงขั้นอัมพาตหรือตายคาที่ถ้าเป็นคนปกติคงเขียนพินัยกรรมรอแล้วแต่ฟิลตี้ไม่ใช่คนปกติพอหมอบอกให้พักพี่แกก็เบิกตาโพลงแล้วตวาดลั่นวอร์ดฉุกเฉินแอดมิดห้องมึงเหรอกูไม่นอนโรงพยาบาลเว้ยเอาเฟือกมาดามคอกูไว้ให้แน่นๆแล้วหลีกทางไปกูจะไปตีกองและไอเวนนี่มันก็ทำจริงๆครับตลอดการทัวร์คอนเสิร์ตประวัติศาสตร์ครั้งนั้น Filthy Animal ปีนขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้กลองในสภาพที่มีเฟือกดามคอพลาสติกสีขาวอันเบลิ่มรัดแน่นอยู่ใต้คางเขาหันซ้ายหันขวาไม่ได้ด้วยซ้ำต้องจ้องมองตรงไปข้างหน้าเหมือนหุ่นยนต์แต่พอเพลงเริ่มมือและเท้าของเขากลับกันหน่ำกระเดื่องคู่และฟาดสแนร์ด้วยความเร็วดุจพายุเหมือนกับว่าไอกระดูกคอที่ล้าวอยู่มันเป็นแค่รอยมดกัดนี่แหละครับสปิริตของความถึกระดับอมตะเพราะในพจนานุกรมของวงการนี้ต่อให้คอหักเลือดอาบหรือกระดูกแหลกคาเวทีตราบใดที่มึงยังถือไม้กองไหวมึงก็ต้องหวดมันต่อไปจนกว่าไฟสปอตไลท์จะดับลงเมื่อคุณดิ้นรนตะเกียกตะกายจนขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารสิ่งเดียวที่รออยู่หลังจากนั้นคือการล่วงหล่นความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองและยาเสพติดที่ไหลมาเทมาเป็นพายุมันไม่ได้ทำให้วงแข็งแกร่งขึ้นแต่มันกลับกลายเป็นกฎที่ค่อยๆกัดกินความเป็นพี่น้องอีโก้ของแต่ละคนพุ่งปรี๊ดทะลุเพดานจากที่เคยมองตาก็รู้ใจตอนนี้แค่มองหน้าก็แทบจะอยากชักปืนมายิงทิ้งแต่ถ้าคุณคิดว่าจุดจบของ3สหายคลาสสิกมักจะเกิดจากการแย่งผู้หญิงหรือเสพยาเกินขนาดคุณคิดผิดถนัดครับเพราะฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้วงดนตรีที่เถื่อนที่สุดในโลกต้องแตกหักมันคือเรื่องที่โคตรจะคาดไม่ถึงที่สุดนั่นคือเพลงคันทรีเลมมี่เกิดอุตริไปรับโปรเจกต์พิเศษเขาบินไปเข้าสตูดิโอที่โตรอนโตประเทศแคนาดาเพื่อจับมือกับเวนดี้โอวิลเลียมนักร้องหญิงพังสุดเพี้ยนจากวงพลาสมาติกทำเพลง cover แนวคันทรีระดับตำนานอย่าง Stand by Your Man ทันทีที่ฟาสเอ็ดดี้คลาร์กมือกีตาร์ของวงรู้เรื่องนี้พี่แกก็เดือดจัดเอ็ดดี้มองว่า Motorhead คือเครื่องจักรสังหารการที่เลมมี่ไปทำเพลงคันทรีแบบนี้มันคือการเอาศักดิ์ศรีของความเถื่อนไปปู้ยี่ปู้ยำและโยนทิ้งลงชักโครกชัดๆในหน้าประวัติศาสตร์แบบเป็นทางการค่ายเพลงมักจะบอกเล่าให้แฟนๆฟังว่าเอ็ดดี้โกรธจัดจนเก็บกีตาร์และเดินหันหลังออกจากวงไปเองแต่ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังม่านเวทีมันดราม่าและเลือดเย็นกว่านั้นเยอะครับวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 1982 หลังจบโชว์ที่นิวยอร์กพาราเดียมซึ่งเป็นโชว์ที่เอ็ดดี้รู้สึกว่าวงเล่นได้ห่วยแตกสิ้นดีเขาเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวที่ตอนนั้นอัดแน่นไปด้วยสมาชิกวงพลาสมาติกเอ็ดดี้พยายามจะเปิดอกคุยกับเพื่อนร่วมรบแบบลูกผู้ชายเพื่อเคลียร์ใจพวกเรามาคุยกันต่อไม่ได้หรอวะปัญหามันคืออะไรกันแน่แต่คำตอบที่เขาได้รับกลับมาไม่ใช่คำอธิบายไม่ใช่การประนีประนอมเลมมี่และฟิลตี้หันมามองหน้าเขาด้วยสายตาที่เย็นชาก่อนจะตอบกลับมาสั้นๆแต่แทงทะลุขั้วหัวใจไม่มึงใส่หัวไปเลยในวินาทีนั้นเอ็ดดี้รู้ตัวทันทีว่าเขาไม่ได้เดินจากไปเองแต่เขาถูกเขี่ยทิ้งจากวงที่เขาร่วมสร้างมันมากับมือโดยมีไอ้เพื่อนรักอย่างฟิลตี้เป็นตัวการสำคัญที่ช่วยถีบเขาส่งลงเหวการเดินออกจากห้องแต่งตัวของเอ็ดดี้ในคืนนั้นไม่ใช่แค่การจากไปของมือกีตาร์คนหนึ่งแต่มันคือการปิดฉากยุคทองของไลน์อัพ3สหายคลาสสิกที่แฟนเพลงทั่วโลกรักและศรัทธาที่สุดไปตลอดกาลชายหน้าใสอย่างเลมมี่คิวมิสเตอร์ต้องยืนเคว้งอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของวงเครื่องยนต์ที่เคยคำรามกล้องโลกตอนนี้ชิ้นส่วนสำคัญที่สุดได้หลุดกระเด็นหายไปแล้วแต่สำหรับไอ้ลูกนอกข้อคนนี้ต่อให้ยานเกราะจะเหลือแค่ล้อเดียวเขาก็พร้อมจะเหยียบคันเร่งต่อไปเพื่อพุ่งชนกับทศวรรษใหม่ที่บัดซบยิ่งกว่าเดิมเมื่อเครื่องจักรสังหารสูญเสียเฟืองชิ้นสำคัญอย่างเอ็ดดี้ไปเลมมี่ไม่มีเวลามานั่งร้องไห้ฟูมฟายทัวร์คอนเสิร์ตที่เหลือยังต้องเดินหน้าต่อเขาต้องรีบหามือกีตาร์คนใหม่มาเสียบแทนให้เร็วที่สุดและหวยก็ไปออกที่ไบรอันโรเบิร์ตสันอ
อดีตมือกีตาร์ฝีมือดีจากวงร็อกชั้นครูอย่างทินลิซซี่ฟังจากชื่อชั้นและประวัติแล้วเหมือนเลมมี่จะได้ขุนพลระดับพักการมาร่วมทัพใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงนี่คือการจับคู่ที่ผิดฝาผิดตัวและโคตรจะน่าปวดหัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงลองนึกภาพมอเตอร์เฮดยุคนั้นดูนะครับพวกเขาคือสัญลักษณ์ของคนเถื่อนใส่แจ็คเก็ตหนังสีดำสุดโทรมเข็มขัดกระสุนปืนและบูทหนังเปื้อนฝุ่นแต่พอไบรอันก้าวเข้ามาพี่แกกลับปฏิเสธวัฒนธรรมความดิบเหล่านั้นอย่างสิ้นเชิงสิ่งที่ไบรอันเลือกใส่ขึ้นเวทีทำเอาแฟนสายเดือดถึงกับต้องขยี้ตาพี่แกเล่นใส่กางเกงขาสั้นจู่รัดติ้วสวมเสื้อกล้ามสีสันฉูดฉาดและที่ชวนช็อกที่สุดคือแกใส่รองเท้าบัลเล่ขึ้นมาเล่นสปีดเมทัลและที่น่าปวดตับกว่านั้นคือมันไม่ใช่อุบัติเหตุหรือความพังพินาศทางรสนิยมครับเลมมี่มาเปิดใจเผยทีหลังว่าไบรอันจงใจแต่งตัวแบบนั้นขึ้นมาเพื่อเป่าประกาศให้โลกและแฟนเพลงรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนของโมเตอร์เฮดจริงๆแกแค่มารับจ้างช่วยงานจากจุดสูงสุดของการเป็นอดีตมือกีตาร์วงทินเลสซี่เท่านั้นมันคือการจงใจประกาศอีโก้ว่ากูเหนือกว่าวงของพวกมึงภาพเลมมี่ที่ยืนหน้าขมึงถึงเคี้ยวไม้อยู่ข้างๆไอ้หนุ่มชุดแอโรบิกที่กระโดดโลดเต้นด้วยรองเท้าบัลเล่มันคือสงครามเย็นของอีโก้ที่กำลังปะทุอยู่บนเวทีทุกคืนแต่วิกฤตแฟชั่นยังไม่หนักเท่าอีโก้ทางดนตรีไบรอันหัวลั้นและตีดแตกขั้นสุดแกปฏิเสธหัวชนฝาที่จะเล่นเพลงฮิตเก่าๆยุคคลาสสิกของวงแกอ้างว่านั่นมันไลน์อัพกีตาร์ของเอ็ดดี้ไม่ใช่สไตล์ของแกลองคิดสภาพแฟนเพลงเดนตายตีตั๋วเข้าเมืองเพื่อรอฟัง Ace of Spades หรือ Overkill แต่กลับโดนมือกีตาร์ขาสั้นปฏิเสธที่จะเล่นสิครับผลลัพธ์คือความบันไลแฟนเพลงพากันแจกกล้วยชูนิ้วกลางและโห่ไล่ไบรอันแทบจะทุกเวทีที่ไปเหยียบท่ามกลางความพังพินาศและเคมีที่เข้ากันไม่ได้แบบสุดทางวงก็ยังกระเสือกกระสนเข็นอัลบั้มที่ชื่อ Another Perfect Day ออกมาได้1ชุดซึ่งเอาเข้าจริงในแง่ของดนตรีมันเป็นอัลบั้มที่มีเมโลดี้กีตาร์สวยงามและแปลกหูไปจากเดิมมากแต่วิถีของสิงห์มอเตอร์ไซค์กับนักเต้นบัลเล่ยังไงมันก็ร่วมทางกันไม่ได้ครับสุดท้ายพอทัวร์ลากเลือดนี้จบลงเลมมี่ก็ไม่ลังเลที่จะเตะโดงไบรอันโรเบิร์ตสันออกจากวงไปตามระเบียบปิดฉากยุคสมัยที่โคตรจะผิดที่ผิดทางทิ้งไว้เพียงตำนานตลกร้ายของวงดนตรีที่เถื่อนที่สุดในโลกกับมือกีตาร์กางเกงขาสั้นที่ไม่มีใครอยากจดจำหลังจากเตะโดกไอ้หนุ่มนักเต้นบัลเล่ออกจากวงไปเลมมี่ต้องรีบซ่อมแซมเครื่องจักรสังหารเป็นการด่วนเขาประกาศเปิดออดิชั่นเพื่อค้นหามือกีตาร์คนใหม่ที่จะมากอบกู้ความเถื่อนของโมเตอร์เฮดให้กลับคืนมาหลังจากการคัดเลือกอย่างดุเดือดตัวเลือกสุดท้ายเหลือเพียงชาย2คนคนแรกชื่อฟิลแคมเบลไอ้หนุ่มสายร็อกฝีมือจัดจ้านและคนที่2คือวูเซลหรือไมเคิลเบิร์สตันอดีตทหารผ่านศึก10โทหน้าโหดที่สับกีตาร์ได้ดุดันราวกับสายกระสุน M16 เลมมี่ยืนจ้องหน้าไอ้2คนนี้นั่งคิดหัวแทบแตกว่าจะเลือกใครเพราะฝีมือแม่งกินกันไม่ลงท้ายที่สุดด้วยความขี้เกียจตัดสินใจและสัญชาตญาณความบ้าคลั่งเลมมี่เลยทุบโต๊ะเปรี้ยงแล้วตัดสินใจแบบกำปั้นทุบดินเลือกยากนักใช่ไหมงั้นกูรับพวกแม่งทั้งคู่นี่แหละและนั่นคือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่โมเตอร์เฮดปรับทัพครั้งใหญ่ขยายวงจากทริโอ3ชิ้นกลายเป็นวง4ชิ้นที่มาพร้อมกับอาวุธหนักอย่างกีตาร์คู่ซึ่งมันหมายความว่ากำแพงเสียงที่เคยหนวกหูอยู่แล้วจะถูกคูณ2ด้วยความบรรลัยเข้าไปอีกเมื่อเครื่องยนต์ถูกอัปเกรดเสร็จสมบูรณ์พวกเขาก็พร้อมจะกลับมาพังงาดแต่แทนที่วงจะไปประกาศสักดาตามรายการเพลงล็อกทั่วไปเลมมี่กับเลือกบุกทะลวงสื่อกระแสหลักด้วยวิธีที่โคตรจะคาร์สและกวนส้นเท้าที่สุดวงทะลุจอเข้าไปโผล่ในเดอะยังวันซิทคอมตลกร้ายชื่อดังของเกาะอังกฤษโดยไม่มีการปูเรื่องไม่มีเหตุผลรองรับจู่ๆพวกเขาก็ไปยืนตั้งแอมป์ตีกลองและสาดเพลง Ace of Spades กันแบบสดๆหูดับตับไหม้อยู่กลางห้องนั่งเล่นของตัวละครในเรื่องซะอย่างนั้นฉากที่โคจะวิปลาสฉากนั้นถูกออกอากาศไปทั่วประเทศและถูกนำไปฉายซ้ำบนช่อง MTV มันทำให้ภาพลักษณ์ของความดิบเถื่อนของโมเตอร์เฮดพุ่งทะลุกรอบขาร็อกไปกระแทกตาคนดูทีวีทั่วไปและวัยรุ่นทั่วโลกที่ไม่เคยฟังเมทัลมาก่อนวงกลับมาเป็นที่รู้จักในวงกว้างยิ่งกว่าเดิมในฐานะไอ้พวกตัวอันตรายประจำยุคสมัยและเพื่อพิสูจน์ว่าพลังทำลายล้างของไลน์อัพกีตาร์คู่ไม่ได้มีดีแค่ในทีวีวงได้ออกทัวร์คอนเสิร์ตและสร้างตำนานที่ทำให้สถาปนิกทั่วโลกต้องร้องขอชีวิต
ตในปี 1984 Motorhead เดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตที่ Cleveland Variety Theater ในสหรัฐอเมริกาคืนนั้นเขาได้รับการบันทึกว่าเป็นดนตรีที่เล่นสดได้เสียงดังที่สุดในโลกด้วยระดับความดังทะลุนรกถึง 130 เดซิเบลเทียบเท่ากับเสียงเครื่องบินเจ็ตตอนเทคออฟในระยะประชิดเลมมี่และพลพรรคบีทวอลลุ่มตู้แอมมาแชลจนสุดขึ้นเสียงเบสและกีตาร์คู่ที่สานออกมามันรุนแรงและหนักหน่วงเสียจนโครงสร้างของโรงละครรับแรงสั่นสะเทือนไม่ไหวระหว่างที่โชว์กำลังเดือดพล่านจู่ๆปูนฉาบเพดานของโรงละครก็เกิดแตกร้าวและล่วงหล่นลงมาทับหัวคนดูข้างล่างแบบของจริงคอนเสิร์ตต้องหยุดชะงักกลางคันไฟดับโกลาหลกันไปทั้งงานแต่แทนที่แฟนเพลงจะด่าพวกเขากับชัยโยโห่ร้องด้วยความสะใจเพราะในโลกของโมเดอร์เฮดการทำเพดานถล่มไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่มันคือเหรียญกล้าหาญที่พิสูจน์ว่าเครื่องจักรสังหารขบวนนี้ได้กลับมาพังงาดทวงบัลลังก์ความหนวกหูคืนอย่างสมบูรณ์แบบและพร้อมจะบดขยี้ทุกสิ่งที่บังอาจขวางหน้าให้แหลกเป็นผุยผงเข้าสู่กลางยุค 80 เมื่อคุณดังระดับที่เล่นคอนเสิร์ตจนเพดานถล่มสิ่งที่ตามมาเป็นเงาตามตัวคือสื่อมวลชนที่จ้องจะจับผิดและหาเรื่องมาเขียนข่าวขายและสำหรับเลมมี่เป้าโจมตีชั้นดีที่ทำเอาพวกนักข่าวตาโตก็คือรสนิยมการสะสมของเขานั่นเองถ้าคุณเคยเดินเข้าไปในแฟลตของเลมมี่คุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่ห้องพักนักดนตรีธรรมดาแต่มันคือพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่ 2 ขนาดย่อมเขาบ้าคลั่งการสะสมของที่ระลึกจากกองทัพนาซีเยอรมันแบบเข้าเส้นไม่ว่าจะเป็นกริดทหารหมวกทหารหรือแม้แต่การเอาไม้กางเขนเหล็กมาห้อยคอหน้าตาเฉยพอพวกนักข่าวตาดีเห็นเข้าก็เอาไปพาดหัวข่าวสับแหลกโจมตีว่าเลมมี่คิวมิสเตอร์เป็นพวกฟาสติสเป็นพวกข้างลัทธินาซีซ่อนลูกเจอข้อหาแรงระดับชาติขนาดนี้ถ้าเป็นศิลปินคนอื่นคงรีบตั้งโต๊ะแถลงข่าวร้องไห้บิดน้ำตาขอโทษและเอาของสะสมไปเผาทิ้งเพื่อรักษาภาพลักษณ์แต่ขอโทษครับนี่คือเลมมี่แกพ่นควันบุหรี่อัดหน้าสื่อแล้วตอบกลับด้วยประโยคที่แสบสันและกวนอวัยวะเบื้องล่างที่สุดกูไม่ได้เป็นนาซีเว้ยไอ้พวกงี่เง่ากูจะเหยียดสีผิวได้ยังไงแฟนกูหลายคนก็เป็นคนดำกูแค่สะสมของพวกนี้เพราะดีไซน์มันสวยต่างหากมึงต้องยอมรับความจริงนะเว้ยว่าพวกคนเลวในประวัติศาสตร์แม่งมักมีช่างตัดเสื้อที่เก่งที่สุดและมีเครื่องแบบที่โคตรจะเท่ที่สุดเสมอสำหรับเลมมี่ลัทธิฟาสซิสต์คือระบบที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์และการควบคุมซึ่งมันขัดแย้งกับสันดานของเขาสิ้นเชิงเลมมี่ไม่ใช่ฟาสซิสต์แต่แกคือผู้นิยมลัทธิอนาธิปไตยหรือพวกต่อต้านอำนาจรัฐขนานแท้ผู้เกลียดชังกฎระเบียบและการถูกสั่งสอนเป็นที่สุดและเพื่อเป็นการตบหน้าสื่อพร้อมกับประกาศจุดยืนทางการเมืองให้โลกรับรู้ในปี 1986 Motorhead ได้คลอดอัลบั้มที่ชื่อว่า August Marathon ออกมาโดยเฉพาะเพลงไตเติ้ลแทร็กที่มีจังหวะเบสย่ำเท้าหนักหน่วงราวกับขบวนรถถังบดขยี้กะโหลกเลมมี่จดปากกาเขียนเนื้อเพลงที่ถือเป็นคำประกาศอิสรภาพของคนเถื่อนเนื้อหาของ August Marathon คือการด่ากราดและฉีกหน้ากาก3เสาหลักที่ใช้ควบคุมโลกใบนี้นั่นคือนักการเมืองจอมปลอมรัฐบาลเผด็จการและศาสนาที่หลอกลวงเลมมี่สับแหลกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอำนาจรัฐพวกนี้มันก็แค่เครื่องมือปาหี่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปั่นหัวควบคุมและสูบเลือดสูบเนื้อคนโง่เท่านั้นเลมมี่พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ต้องสวมหน้ากากคนดีเพื่อเอาใจสังคมดัดจริตแต่เขาคือผู้ชายที่กล้าห้อยไม้กางเขนไว้ที่คอยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อและพร้อมจะชูนิ้วกลางใส่ทุกอำนาจรัฐที่พยายามจะมากดหัวเขานี่แหละครับจิตวิญญาณขบฏที่แท้จริงซึ่งไม่มีนักการเมืองหน้าไหนหรือสื่อสำนักใดจะมาตีกรอบหรือล้างสมองเขาได้เข้าสู่ยุค 90 หลังจากรอดตายจากการเปลี่ยนผ่านสมาชิกและยุคสมัยมาได้ถ้าใครคิดว่าเลมมี่คิวมิสเตอร์เป็นแค่ไอ้บ้าลาห่ำที่แต่งเป็นแต่เพลงหนวกหูอัดกระเดื่องคู่ไปวันๆอัลบั้ม 1916 ที่ปล่อยออกมาในปี 1991 จะทำให้พวกเขาอ้าปากค้างนี่คือจุดพลิกผันทางดนตรีที่ไม่มีใครคาดคิดเลมมี่ฉีกภาพลักษณ์ไอ้ลูกนอกข้อจอมเถื่อนทิ้งไปจนหมดสิ้นในเพลงไตเติ้ลแทร็กที่มีชื่อว่า 1916 มันไม่ใช่สปีดเมทัลหูดับตับไหม้แต่มันคือเพลงบัลลาดจังหวะช้าที่มีแค่เสียงเชลโลอันหม่นหมองพอไปกับคีย์บอร์ดและเสียงแหบพล่าของเขาเนื้อหาของเพลงพาคนฟังดำดิ่งลงไปในความโหดร้ายของยุทธการที่ซอมในสงครามโลกครั้งที่ 1เล่าถึงทหารหนุ่มชาวอังกฤษวัยแค่ 16 ปีที่โกงอายุตัวเองเพื่อไปลบและต้องตายหมู่อย่างโดดเดี่ยวกลางสนามเพลาะท่ามกลางดินโคลนและคลาวเลือดภาพความโหดร้ายของสงครามถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างลึกซึ้งราวกับหนังประวัติศาสตร์ชั้นดีมันพิสูจน์ให้เห็นว่าภายใต้แจ็คเก็ตหนังและรอยสักเลมมี่มีมิติ
ความเป็นนักเล่าเรื่องที่กระชากอารมณ์และคมกริบซ่อนอยู่แต่อย่าเพิ่งคิดว่าการทำเพลงบัลลาดจะทำให้เลมมี่กลายเป็นตะลุงใจดีอ่อนโยนเพราะเบื้องหลังการทำอัลบั้มชุดนี้แกยังคงความเฮี้ยบและเป็นเจ้าระเบียบตัวพ่อแบบสุดติ่งเรื่องมันพีคตรงที่ระหว่างกระบวนการอัดเสียงโปรดิวเซอร์อัลบั้มเกิดคึกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ดันแอบไปมิกเติมเสียงเครื่องเคาะอย่างแทมโบรีนและคราฟลงไปในแท็กโดยพลการหวังจะให้เพลงมันดูมีจังหวะฟังง่ายขึ้นทันทีที่เลมมี่กดฟังเทปแล้วได้ยินเสียงกรุ้งกริ้งของแทมโบรีนแกปรี๊ดแตกขั้นสุดไอ้เฮ่นี่มันเสียงอะไรวะกูทำวงโมเตอร์เฮดไม่ใช่วงป๊อปใครสั่งมึงใส่แทมโบรีนลงไปในเพลงของกูและด้วยความเดือดดาลขั้นสุดเลมมี่จัดการไล่โปรดิวเซอร์คนนั้นออกกลางคันแบบทันทีไม่สนหน้าอินหน้าพรมใครบางอาจมาทำลายความดิบของวงลับหลังมันต้องโดนเชือดสถานเดียวตลอดเวลา15 ปีแรกของการทำวงโมเตอร์เฮดเลมมี่ตะบี้ตะบันทัวร์คอนเสิร์ตเล่นสดจนเลือดสาดเพดานถล่มแต่เงินในบัญชีกลับไม่ได้อู้ฟู่เหมือนชื่อเสียงจนกระทั่งวันหนึ่งออซซี่ออสบอร์นเพื่อนซีจอมกัดหัวข้างข่าวได้ขอให้เลมมี่ช่วยมาแต่งเนื้อเพลงให้หน่อยเลมมี่เลยไปนั่งจดปากกาเขียนเนื้อเพลงบัลลาดซึ้งๆอย่าง Mama I'm Coming Home ให้กับออซซี่และเชื่อไหมครับค่าลิขสิทธิ์จากเพลงเดียวที่เขาแต่งให้ออซซี่ร้องเนี่ยมันทำเงินมหาศาลไหลเข้ากระเป๋าเลมมี่มากกว่ารายได้15 ปีแรกของการทำวงมอเตอร์เฮดรวมกันทั้งหมดซะอีกเลมมี่ถึงกับหัวเราะล่าและชอบเอาเรื่องนี้มาเล่าประชดชีวิตตัวเองว่าเพลงของออซซี่นี่แหละคือเงินบำนาญก้อนโตที่หล่อเลี้ยงชีวิตเขาการอุทิศชีวิตให้ความเถื่อนมันอาจจะได้ใจแฟนเพลงแต่มันกลับพ่ายแพ้กับค่าลิขสิทธิ์เพลงบัลลาดแค่เพลงเดียวนี่แหละครับความบัดซบที่แท้จริงของวงการดนตรีก่อนที่เครื่องยนต์ของมอเตอร์เฮดจะวิ่งเข้าสู่ความเสถียรพวกเขาต้องผ่านความวายป่วงเรื่องมือกลองชนิดที่ว่าปวดหัวยิ่งกว่าคนเมาครับย้อนหลังไปในปี 1984 Filthy Animal มือกลองคู่บุญเกิดอาการติสแตกลาออกจากวงไปครั้งแรกเลมมี่เลยไปดึงตัวพีทกิลมาเสียบแทนแต่เล่นด้วยกันได้ไม่นานพีทก็โดนเตะโด่ออกไปอีกรอบเปิดทางให้ฟิลตี้ขอกลับมาตายรังปวดกระเดื่องให้วงอีกครั้งในปี 1987 เหมือนทุกอย่างจะกลับมาเข้ารูเข้ารอยใช่ไหมครับแต่เปล่าเลยการปาร์ตี้อย่างหนักหน่วงตลอด10 กว่าปีมันเริ่มตามมาเก็บภาษีคืนจากร่างกายของฟิลตี้พอถึงปี 1992 สภาพของแกเข้าขั้นวิกฤตตีกองหลุดจังหวะค่อมเลนและที่หนักสุดคือแกจำล่องจังหวะเพลงใหม่ๆของวงไม่ได้เลยด้วยซ้ำเลมมี่ที่เคยบอกว่าฟิลตี้คือพี่น้องร่วมสายเลือดถึงจุดที่ต้องเลือกระหว่างความผูกพันกับความอยู่รอดของวงและในที่สุดเลมมี่ก็ต้องจำใจทำสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดนั่นคือการเฉดหัวฟิลตี้เพื่อนรักที่สุดของเขาออกจากวงแบบถาวรเมื่อขาดมือกลองเลมมี่ก็ไม่รอช้าแกไปตามจีบมิกกี้ดีมือกลองสายถึกชาวสวีเดนที่ตีได้หนักหน่วงและแม่นยำราวกับเครื่องจักรสังหารมาเสียบแทนพอเข้าสู่ปี 1995 วูเซลมือกีตาร์ก็ตัดสินใจเก็บของลาออกจากวงไปอีกคนแทนที่จะหามือกีตาร์คนใหม่เลมมี่มองหน้าฟิลแคมเบลกับมิกกี้ดีแล้วตัดสินใจว่าพอแล้วพวกเราจะลุยกันแค่นี้แหละวงจึงหวนกลับสู่รากเหง้าของความเป็นทริโอ3 คนอีกครั้งและใครจะไปเชื่อครับว่าจิ๊กซอ3 ชิ้นนี้จะกลายเป็นไลน์อัพที่แข็งแกร่งที่สุดดุดันที่สุดและอยู่ด้วยกันยาวนานตราบจนวาระสุดท้ายถึง20 ปีโดยไม่มีการเปลี่ยนสมาชิกอีกเลยและในปี 1995 นั่นเองก็เกิดเหตุการณ์ที่เหมือนการประทับตาตำนานให้กับเลมมี่ในงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดอายุครบรอบ50 ปีของเขาที่คลับวิสกี้อโกโก้อันเรื่องชื่อจู่ๆก็มีวงดนตรีโนเนมที่ชื่อว่า The Lemmy ขึ้นมาเล่นคัฟเวอร์เพลงของ Motorhead บนเวทีสมาชิกวงทุกคนใส่วิกผมยาวสีดำติดหนวดปลอมวาดไฝที่แก้มซ้ายแล้วใส่แจ็คเก็ตหนังเหมือนเลมมี่เป๊ะพอเลมมี่เพ่งมองดูดีๆแกถึงกับยิ้มกว้างเพราะไอ้พวกวงคัฟเวอร์แต่งตัวเลียนแบบที่อยู่บนเวทีพวกมันคือเจมส์เฮดฟิลด์ลาอูลิสและขุนพลวงเมทัลลิก้าทั้งวงนี่คือบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่ราชาเทสเมทัลระดับโลกยอมสลัดคราบความยิ่งใหญ่ปลอมตัวเป็นวงคัฟเวอร์เพื่อแสดงความคารวะต่อพ่อทูลหัวของพวกเขาโชว์ให้เห็นว่าถ้าไม่มีความเถื่อนของโมเตอร์เฮดในวันนั้นก็คงไม่มีเมทัลลิก้าในวันนี้แต่มิตรภาพสายเมทัลคู่นี้ยังไม่จบแค่นั้นครับ
10 ปีต่อมาในปี 2005 หลังจากที่ Motorhead เล่นดนตรีมา 30 ปีเต็ม ออกอัลบั้มต้นฉบับมาเป็น 10 ชุด สร้างอิทธิพลให้วงการร็อกทั้งโลก แต่กลับไม่เคยเฉียดใกล้คำว่ารางวัลใหญ่เลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะว่าในที่สุดพวกเขาก็คว้ารางวัลแกรมมี่รางวัลแรกและรางวัลเดียวในชีวิตมาครองได้สำเร็จในสาขา Best Metal Performance เอาชนะวงรุ่นใหม่อย่าง Slipknot และ Killswitch Engage ไปได้อย่างหล่อเท่และเพลงที่ทำให้พวกเขารับรางวัลนั้นคือเพลงอะไรทราบไหมครับมันไม่ใช่เพลง Ace of Spades ไม่ใช่ Overkill หรือเพลงออริจินอลของพวกเขาเองเลยแต่มันคือเพลง Whiplash ซึ่งเป็นเพลงของวง Metallica ที่ Motorhead เอามา cover ใหม่มิกกี้ดีมือกลองถึงกับให้สัมภาษณ์แบบขำขื่นว่านี่แม่งคือความย้อนแย้งที่สุดเลยว่ะถ้าเราได้รางวัลจากเพลงของเราเองมันคงจะมีความหมายมากกว่านี้แต่มองในอีกมุมหนึ่งนี่คือวงกลมแห่งความเคารพที่ถูกวาดไว้อย่างงดงามและสมบูรณ์แบบที่สุดครับวงรุ่นน้องอย่าง Metallica เคารพรักเลมมี่จนยอมปลอมตัวมาเล่นคัฟเวอร์ให้ในวันเกิดและ10 ปีให้หลังวงรุ่นพี่อย่าง Motorhead ก็ได้สัมผัสรางวัลสูงสุดในชีวิตจากการคัฟเวอร์เพลงของน้องรักกลับคืนนี่แหละครับมิตรภาพลูกผู้ชายสายเมทัลที่โคตรจะเท่และไม่มีใครเรียนแบบได้ ก่อนที่เราจะไปดำดิ่งลงสู่เรื่องสุขภาพอันน่าเหลือเชื่อของเลมมี่มีเกร็ดฮาๆเรื่องหนึ่งที่ฟิลแคมเบลมือกีตาร์ของวงเพิ่งจะเอามาเปิดเผยและมาอธิบายตัวตนของชายหน้าใสคนนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยปกติแล้วใครๆก็รู้ว่าเลมมี่เป็นสุภาพบุรุษเป็นคนน่ารักและให้เกียรติคนอื่นเสมอยกเว้นตอนที่เขาเถียงแพ้เรื่องมันเกิดขึ้นระหว่างที่วงกำลังอัดเสียงอยู่ที่สตูดิโอระดับโลกอย่าง A&M ในลอสแองเจลิสในวันนั้นเลมมี่เกิดเถียงหน้าดำหน้าแดงกับฟิลและมิกกี้เรื่องดนตรีเถียงกันอยู่นานจนโฮเวิร์ดเบนสันโปรดิวเซอร์ของอัลบั้มรำคาญเลยกดอัดเสียงตอนที่พวกแม่งทะเลาะกันเก็บไว้กว่า20 นาทีพอโฮเวิร์ดกรอเทปเปิดให้ทุกคนฟังเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงปรากฏว่าหลักฐานมัดตัวแน่นหนาเลมมี่เป็นฝ่ายผิดเต็มประตูพอรู้ว่าตัวเองแพ้และเถียงไม่ออกอีโก้ของร็อกสตาร์ก็พุ่งปรี๊ดเลมมี่รับความพ่ายแพ้ไม่ได้แกหน้าบึ้งคว้าแฮมเบอร์เกอร์ที่เพิ่งกัดไปครึ่งชิ้นทุบกระแทกเปรี้ยงลงไปบนเครื่องมิกซ์เสียงตัวท็อปราคา2 ล้านเหรียญแบบเต็มแรงผลคือชีสเยิ้มๆเนื้อบดและผักกาดหอมกระเด็นอัดเข้าไปตามซอกปุ่มกดและเฟดเดอร์ของบอร์ดมิกซ์ราคาแพงระยับจนเละเทะไปหมดวงแตกกระเจิงต้องรีบโทรเรียกช่างเทคนิคมางัดแงะทำความสะอาดกันแบบด่วนจีนี่แหละครับตรรกะของคนแพ้ชวนตีสไตล์เลมมี่แต่ไอความบ้าระห่ำดื้อรั้นและวิถีชีวิตแบบคนเถื่อนที่สะสมมาหลาย10 ปีทั้งบุหรี่เหล้าและยาเสพติดมันถึงเวลาที่ต้องถูกนำมาคำนวณบินเรียกเก็บเงินสักทีเมื่อเข้าสู่ยุค 2000 เลมมี่ก็ถูกส่งตัวไปตรวจร่างกายและเจาะเลือดที่โรงพยาบาลและผลที่ออกมาก็ทำเอาหมอถึงกับช็อกตาตั้งเพราะเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวของร็อกสตาร์คนนี้มันเต็มไปด้วยส่วนผสมของแอลกอฮอล์สารเสพติดที่ตกค้างมายาวนานจนทะลุปลอดสภาพของมันเข้าขั้นเป็นพิษชนิดที่ว่าถ้าเอาไปฉีดใส่คนปกติคนนั้นอาจจะหัวใจวายตายได้ทันทีแต่สิ่งที่บ้าบอและหลุดโลกที่สุดระดับตำนานการแพทย์ก็คือคำสั่งประกาศสิทธิ์จากหมอที่ดูแลเคสนี้หมอสั่งห้ามเด็ดขาดว่าเลมมี่ห้ามรับการถ่ายเลือดบริสุทธิ์จากคนปกติเด็ดขาดคุณฟังไม่ผิดครับหมออธิบายว่าร่างกายของเลมมี่ได้วิวัฒนาการตัวเองจนผสมกลมกลืนและสร้างระบบนิเวศเพื่ออยู่รอดร่วมกับสารพิษพวกนี้ไปเรียบร้อยแล้วถ้าขืนเอาเลือดที่สะอาดบริสุทธิ์ของมนุษย์ปกติทั่วไปฉีดเข้าไปในร่างของเขาร่างกายของเลมมี่จะต่อต้านเกิดอาการช็อกและเขาจะตายคาเตียงทันทีพูดง่ายๆคือชายคนนี้ไม่ใช่แค่นักดนตรีอีกต่อไปแล้วแต่เขาคือมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีลมหายใจอยู่ได้ด้วยพิษสงของร็อกแอนด์โรลของแท้ทว่าความตลกร้ายของสังขารก็ยังไม่จบแค่นั้นในบั้นปลายของชีวิตเลมมี่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานหมอสั่งคุมเข้มและยื่นคำขาดห้ามเขาดื่มเครื่องดื่มประจำตัวอย่างแจ็คแดเนียลผสมโค้กอีกต่อไปเพราะน้ำตาลในโค้กมันสูงปรี๊ดถ้าเป็นคนทั่วไปคงยอมดื่มน้ำเปล่าหรือชงชาอ่อนๆแต่สำหรับชายผู้มีเลือดเป็นพิษเขาเลือกใช้วิธีแก้ปัญหาแบบกำปั้นทุบดินเลมมี่พยักหน้ารับปากหมอก่อนจะหันไปสั่งบาร์เทนเดอร์ให้ชงวอสก้าผสมน้ำส้มมาให้แกดื่มแทนเหตุผลน่ะเหรอเลมมี่เถียงคอเป็นเอ็นว่าก็น้ำส้มแม่งเป็นผลไม้มันมีวิตามินซีมีประโยชน์ต่อร่างกายเว้ยมันคือตรรกะการดูแลสุขภาพแบบฉบับคนเถื่อนที่เอาความวิปลาสมาผสมกับความดื้อด้านและอย่างสมบูรณ์แบบและชายแก่กายพันธุ์คนนี้ก็ยังคงกระดกวอสก้าน้ำส้มและหวดเบต่อไปโดยไม่สนว่ายมทูตจะมายืนรอรับตัวเขาเมื่อไหร่
เข้าสู่ปี 2013 เครื่องจักรสังหารที่เคยถูกขนานนามว่าเป็นมนุษย์กลายพันธุ์อมตะเริ่มส่งเสียงกรีดร้องอย่างรุนแรงร่างกายที่ถูกใช้งานอย่างหนักหน่วงสมบุกสมบันและถูกสูบฉีดด้วยแอลกอฮอล์และสารเคมีมาตลอด 40 ปีเต็มในที่สุดก็ถึงเวลาที่ยมทูตเริ่มส่งบินมาเรียกเก็บเงินความเสื่อมถอยพุ่งชนเลมมี่อย่างจังเขาต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลและเข้ารับการผ่าตัดด่วนเพื่อฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจเข้าไปในทรวงอกเพื่อพยุงจังหวะการเต้นของหัวใจที่เริ่มจะอ่อนแรงและเต้นผิดจังหวะซ้ำร้ายเขายังเผชิญกับภาวะเลือดคั่งจนถึงขั้นต้องประกาศยกเลิกทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปทั้งหมดซึ่งสำหรับร็อกสตาร์ที่หายใจเข้าออกเป็นเวทีคอนเสิร์ตอย่างเลมมี่การยกเลิกโชว์คือสิ่งที่ทำให้เขาเจ็บปวดยิ่งกว่าการถูกเอามีดกรีดเสียอีกแต่ด้วยความดื้อดึงและทิฐิระดับคนเถื่อนเลมมี่ปฏิเสธที่จะนอนรอความตายอยู่บนเตียงพยาบาลในเดือนสิงหาคมปี 2013 เขาฝืนสังขารพาวงบุกไปขึ้นเวทีเทศกาลดนตรีเมทัลที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างแวคเคนโอเพนแอร์ในประเทศเยอรมันท่ามกลางอุณหภูมิฤดูร้อนที่เดือดพล่านทะลุ 100 องศาฟาเรนไฮต์เลมมี่ก้าวขึ้นเวทีพร้อมเบสคู่ใจแต่ทันทีที่ไฟสปอตไลท์สาดส่องแฟนเพลงนับแสนก็สัมผัสได้ถึงลางร้ายเลมมี่ที่ยืนหอบเหนื่อยเหงื่อท่วมร่างและเมื่อฝืนขยี้เบสไปได้เพียงแค่ 6 เพลงร่างกายของเขาก็ประท้วงขั้นเด็ดขาดสังขารที่ฝืนมาจนถึงขีดสุดทรุดตัวลงกลางเวทีโชว์ต้องถูกสั่งตัดจบกลางคันทีมงานต้องรีบหามเขาลงไปปฐมพยาบาลท่ามกลางความตกตะลึงและความเงียบสงัดที่ปกคลุมไปทั่วทั้งเทศกาลดนตรีหลังจากเหตุการณ์ที่แวคเคนภาพลักษณ์ของเทพเจ้าร็อกผู้ดุดันและน่าเกรงขามก็เริ่มถูกกลืนกินด้วยความชราภาพและโรคร้ายภาพของเลมมี่ที่ปรากฏตัวตามสื่อเริ่มกลายเป็นชายแก่ที่ผอมโซแก้มตอบเดินลากขาอย่างเชื่องช้าและมีน้ำเสียงที่แหบแห้งสั่นพร่าหัวใจและจิตวิญญาณของเขาอาจจะยังเป็นราชสีห์ที่พร้อมจะสู้ตายคาเวทีแต่สังขารกับปฏิเสธและกรีดร้องให้เขาหยุดพักมันคือช่วงเวลาที่หดหู่และบีบหัวใจที่สุดแฟนเพลงทั่วโลกที่เคยมองว่าเขาคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันตายต่างเริ่มตระหนักถึงความจริงอันโหดร้ายว่าสัญญาณเตือนจากยมทูตได้ดังขึ้นแล้วและกระสวยเวลาของบุรุษผู้ยิ่งใหญ่คนนี้กำลังจะนับถอยหลังลงสู่จุดสิ้นสุดในวันที่ 1 กันยายน 2015 ที่เมืองออสตินรัฐเท็กซัสภาพที่สะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงก็เกิดขึ้นวันนั้นเลมมี่ก้าวขึ้นเวทีด้วยสภาพที่โรยลาขั้นสุดเขาฝืนสะพายเบสเล่นไปได้เพียงไม่กี่เพลงร่างกายที่แบกรับความบอบช้ำมาหลาย10 ปีก็ปฏิเสธที่จะทำงานต่อเลมมี่หยุดเล่นทอดสายตามองลงไปที่แฟนเพลงนับพันเบื้องหน้าค่อยๆโน้มตัวเข้าหาไมโครโฟนแล้วเอ่ยประโยคที่ทำให้คนทั้งหอต้องน้ำตาซึมกูไม่ไหวแล้วว่ะเขาหันหลังเดินลงจากเวทีด้วยท่าทีหมดแรงมันคือคำสารภาพแรกและคำสารภาพเดียวในชีวิตของลูกผู้ชายที่เป็นอมตะว่าสังขารของเขาได้มาถึงขีดจำกัดแล้วจริงๆซ้ำร้ายในเดือนพฤศจิกายน 2015 ลางมรณะและเมฆหมอกแห่งความสูญเสียก็ได้เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมโลกของมอเตอร์เฮดอย่างโหดร้ายทารุณเมื่อฟิลตี้อานิมอลเทเลอร์อดีตมือกลองคู่บุญและเพื่อนรักร่วมรบได้สิ้นลมหายใจลงข่าวนี้กระชากหัวใจของเลมมี่จนแหลกสลายถึงแม้ร่างกายจะพังทลายและหัวใจจะแตกเป็นเสี่ยงเลมมี่ก็ยังคงดึงดันลากสังขารออกทัวร์คอนเสิร์ตต่อไปวงต้องเผชิญกับความโกลาหลจนต้องยกเลิกโชว์ที่ปารีสในวันที่ 15 พฤศจิกายนเนื่องจากเกิดเหตุก่อการร้ายช็อกโลกขึ้นในคืนนั้นพอดีแต่พวกเขาก็ยังกัดฟันลุยต่อทะลวงข้ามทวีปยุโรปจนกระทั่งถึงโชว์สุดท้ายในชีวิตของเลมมี่ซึ่งเกิดขึ้นที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีในวันที่ 11 ธันวาคม 2015 หลังจากลูดม่านปิดฉากคอนเสิร์ตสุดท้ายไทม์ไลน์แห่งความสูญเสียก็เดินหน้าอย่างรวดเร็วและบีบคั้นหัวใจในช่วงเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์13 ธันวาคม 2015 เพียง 2 วันหลังโชว์ที่เบอร์ลินเลมมี่และเพื่อนพ้องในวงการร็อกจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดล่วงหน้าอายุครบ 70 ปีให้เขาอย่างยิ่งใหญ่ที่คลับประจำอย่างวิสกี้อาโกโก้ในลอสแองเจลิสค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและการสวมกอดราวกับทุกคนรู้ดีว่านี่คืองานเลี้ยงสั่งลาครั้งสุดท้าย 15 ธันวาคม 2015 ร่างกายของเลมมี่ทรุดลงอย่างกระทันหันเขาถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วนด้วยอาการเจ็บหน้าอกและสิ่งที่ทำให้แพทย์กังวลที่สุดคือเลมมี่เริ่มพูดจาแปลกๆวกไปวนมาและไม่รู้เรื่องหมอจึงสั่งให้เขาเข้ารับการสแกนสมองทันที26 ธันวาคม 2015 2 วันหลังจากวันคล้ายวันเกิดของเขาทีมแพทย์ได้เดินเข้ามาในห้องพักพร้อมกับข่าวร้ายที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะรับได้ผลสแกนระบุว่าเลมมี่เป็นมะเร็งระยะรุนแรงและลุกลามอย่างหนักที่สมองและคอไม่มีทางรักษาไม่มีปาฏิหาริย์
ยมทูตได้มายืนรออยู่ที่หน้าประตูแล้ว 28 ธันวาคม 2015 เพียงแค่ 4 วันหลังจากที่เขาอายุครบ 70 ปี เลมมี่คิวมิสเตอร์ก็ได้จากโลกนี้ไปตลอดกาล แต่ชายผู้เป็นกบฏมาทั้งชีวิตอย่างเขาไม่ได้สิ้นลมหายใจอย่างน่าเวทนาบนเตียงโรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยสายยาง ครอบครัวและเพื่อนๆได้พาเขากลับมาที่บ้านและเจ้าของร้านเรนโบว์บาร์แอนด์กริลก็ได้ทำสิ่งสุดท้ายเพื่อคารวะชายคนนี้ด้วยการยกตู้เกมวิดีโอโป๊กเกอร์ตู้โปรดที่เลมมี่ชอบนั่งเล่นเป็นประจำมาตั้งไว้ให้เขาถึงในห้องนั่งเล่นเลมมี่คิวมิสเตอร์ราชาแห่งความเถื่อนผู้ปฏิวัติวงการเมทัลได้ทอดทิ้งสังขารและหลับตาลงอย่างสงบโดยที่ร่างของเขายังคงนั่งอยู่หน้าตู้เกมโปรดตู้เดิมมันคือฉากจบที่สมเกียรติและตรงกับปรัชญา Born to Lose Live to Win มากที่สุดทันทีที่ลมหายใจของเลมมี่ดับลงเครื่องยนต์มอเตอร์เฮดก็ถูกดับเครื่องอย่างถาวรมิกกี้ดีและฟิลแคมเบลไม่เสียเวลาคิดแม้แต่วินาทีเดียวพวกเขาประกาศยุบวงทันทีโดยไม่มีข้อแม้ไม่มีนักร้องคนใหม่มาสวมรอยไม่มีทัวร์อำลาจอมปลอมเพื่อกอบโกยเงินเหตุผลนั่นเหรอครับสั้นๆและได้ใจความที่สุดเพราะเลมมี่คือมอเตอร์เฮดและราวกับโชคชะตาจะจงใจขีดเขียนไว้ถัดจากนั้นอีกเพียงแค่ 2 ปีฟาสเอ็ดดี้คลาร์กมือกีตาร์ขุนพลผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของยุคทองก็ได้สิ้นลมหายใจตามไปปิดฉากสมาชิกทริโอคลาสสิกไลน์อัพให้ไปร่วมสับคอร์ดกันต่อในที่ชอบอย่างสมบูรณ์แบบแต่อิทธิพลของเลมมี่ไม่ได้ถูกฝังไปพร้อมกับร่างของเขาความยิ่งใหญ่ของชายคนนี้ข้ามพ้นพรมแดนของดนตรีร็อกไปสู่วัฒนธรรมป๊อปและวงการกีฬาเลมมี่คือเพื่อนซีร่วมสาบานของสุดยอดนักมวยปล้ำแห่ง WWE อย่าง Triple H ความผูกพันของทั้งคู่ลึกซึ้งถึงขั้นที่มอเตอร์เฮดยอมแต่งเพลงและอัดเสียงเปิดตัวให้ Triple H ถึง 3 เพลงรวดทั้ง The Game, Lie in the Sand และ King of Kingsทุกครั้งที่เสียงกระเดื่องคู่และเสียงเบสแตกพล่าของเลมมี่ดังกระหึ่มอารีนามันคือสัญลักษณ์แห่งความน่าเกรงขามที่ทำเอาคู่ต่อสู้ต้องขนลุกความรักที่โลกมีต่อราชาคนนี้ยิ่งใหญ่ระดับปรากฏการณ์แฟนเพลงเดนตายกว่า 40,000 คนพร้อมใจกันลงชื่อเรียกร้องให้บาร์ทั่วโลกเปลี่ยนชื่อค็อกเทลคลาสสิกประจำตัวเขาอย่างแจ็คแอนด์โค้กให้กลายเป็นเดอะเลมมี่อย่างเป็นทางการและที่เท่ทะลุโลกจนต้องร้องขอชีวิตคือการคารวะจากวงการวิทยาศาสตร์เมื่อนักบรรพชีวินวิทยาได้ค้นพบฟอสซิลของจระเข้ดึกดำบรรพ์สายพันธุ์ใหม่ที่มีกรามขนาดมหึมาและดุร้ายที่สุดแห่งยุคจูราสสิกพวกเขาไม่ลังเลที่จะตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ให้สัตว์ประหลาดตัวนี้ว่าเลมมี่ซูคัสเพื่อเป็นเกียรติแก่นักล่าผู้ดุดันที่สุดแห่งวงการร็อกแต่เรื่องราวที่ทำให้แฟนเพลงต้องหลั่งน้ำตาและยกนิ้วให้ความโคตรคลาสสิกคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเท่ากระดูกของเขาครับเท่ากระดูกส่วนหนึ่งของเลมมี่ถูกนำไปบรรจุลงปลอกกระสุนปืนสลักชื่อและส่งมอบให้กับเพื่อนรักร่วมวงการหนึ่งในนั้นคือเจมส์เฮดฟิลด์แห่งเมทัลลิก้าแต่ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของโปรเจกต์เลมมี่ฟอร์เอเวอร์ที่ทยอยนำเท่ากระดูกของเขาไปฝังและตั้งเป็นอนุสรณ์สถานตามสถานที่หล่อหลอมชีวิตเขาทั้งเทศกาลดนตรีแวคเคนที่เยอรมนีเฮลเฟสที่ฝรั่งเศสดาวน์โหลดเฟสติวัลที่อังกฤษไนท์คลับสติงเฟโลในลอนดอนและที่เมืองบ้านเกิดอย่างเบอร์สเลมเพราะว่าสถานที่ที่ทรงพลังที่สุดจนเรียกได้ว่าเป็นฉากจบที่สวมเข้ากับภาพจิ๊กซอว์ได้อย่างสมบูรณ์แบบคือวิหารศักดิ์สิทธิ์ของเขา Rainbow Bar and Grill บนถนน Sunset Strip เท่ากระดูกส่วนหนึ่งของเลมมี่ถูกนำมาบรรจุและฝังเอาไว้ในตู้เกมวิดีโอโป๊กเกอร์ตู้โปรดที่เขามักจะมานั่งกดคลุกตัวอยู่เป็นประจำและเป็นตู้เดียวกับที่เขาจ้องมองในวินาทีสุดท้ายของชีวิตใช่ครับชายผู้คลั่งไคล้การพนันและเสียงเพลงได้หลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งกับตู้เกมของเขาไปตลอดกาลสมกับปรัชญา Born to Lose Live to Win อย่างแท้จริงนี่คือวงดนตรีที่กำเนิดขึ้นจากความเครียดแค้นถูกตราหน้าว่าเป็นวงที่ห่วยแตกที่สุดเล่นดนตรีเสียงดังหนวกหูจนเพดานถล่มตลอด 40 ปีบนเส้นทางสายนี้พวกเขาไม่เคยประนีประนอมไม่เคยสวมหน้ากากและที่สำคัญที่สุดพวกเขาไม่เคยทรยศแฟนเพลงเลมมี่คิวมิสเตอร์และเครื่องจักรสังหารมอเตอร์เฮดได้ทิ้งมรดกชิ้นสำคัญไว้ให้โลกใบนี้พวกเขาสอนให้เรารู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์คุณไม่จำเป็นต้องทำตามกฎของใครคุณแค่ต้องเป็นตัวของตัวเองให้ถึงที่สุดและหวดมันให้สุดแรงเกิดเครื่องจักรสังหารขบวนนี้อาจจะดับเครื่องลงไปแล้วแต่เสียงคำรามของมันจะยังคงดังกึกก้องอยู่ในโสตประสาทและจิตวิญญาณของพวกเราตลอดกาล